pilala boy pa pek ni nun kung e chul di se kuki le wan tham den tiang e mi pun ting le lai nun do di su de na se lo e an chuang le mi pun dang e song ma lai ku chuak ni le kwan fan ai song in e mi pun ting e kan si na klang ter mo ram sa chuli pur ti lo in sang ling se lo ti in dir pi lo sang a che thang thar rual ni e dau ti lo in lai nun kung tum tu a si e si lo au ba ne ngai lo ding in lai ram e chung pa chian ni quang le da lam phun ting he mi phun ne ting a kan sa re za pi la la boy pa pek ni nun kung e chul ti se phuki la van sam den tiang e mi phun ting le lai nun do di su de na se lo e mi phun la ke kan ni lai ni chu e hol le pia arung mi lai mi phun kan si hol le kanun phung chiao in kan le nun keng tu kan si u ba chan in kwang le dar sam phun ting in lai nun asun sak ni mi phun kan si Lua chun vun chap chi mo Gisu e nun kung ni re Au ba ne ngai lo ding in lai ram e chung pa chian ni Wang le da lam phun ting e mi phun e ting a kan sa re Za pi la la boy pa pek ni nun kung e chul di se kuki la van tham den tiang e mi phun ting le lai nun do di su le na se lo e
ฮาเลลูยาการประเทศมีเที่ยวทั้งทัศกเสะที่บรรทุกจานเชียจานทำลักกะกันมีกุศลคนละลำเตจงประเทศนี้อาการโดดอาการจางไฟตัวนี้จานที่บรรทุกเห็นอาสุงโรยตุกมีคริสต์มาสจานสุงโรยหาจงอินสงขาดลำติ้งเป็นตัวจานในเที่ยวจงลำมาการช่วยดูจานพากันมันเติบตูกันประเทศในสิตาอามาสิบิกันประเทศมีไทยทั้งทัศกเสะตูจานบอยประทังทัดอรามีปีนาดีลักจงละลงหลบหนักคำปีกันไงที่ข้าอามาสาบัญชิมกันดูจะเที่ยวเรียนหนักเลยถ้าจำหนักกันจานกันเป็นปีต้นคนหาไรจะเที่ยวกับมันได้ไหลกระเรียลินภายคนไหนกันหนูกันปีเสมินี้ทบหนาท่าเป็นกันตำเบียกได้บอยปานี่โปรเฟตกาอินงากนูจูฟ้าอปอยลายพระปาชินไลอามินจูอิมานูเอลอัสไลเตียอาชิมทุ่งมีอาจินนักหาตาฮิทิลเวลเตอันหุมฮีอาศิอิมานูเอลที่จูปะเทียนกันสินาที่นักอาศิจะเที่ยงกันดีลักษาบอยปานี่ทั่วกันสอบอยากคนเสะเตชาสำหาวสิเรียนกันวิบอยปากันไปเทียนนมินทางชาตินอุเขาเสหมอเรียนกันวิบอยปากันไปเทียน
na phala mi sual mi tam ting lau hi na dot na na ve ngai na kan umpi i hulai chan kum kul kum di chan chunga boi pa kan pe thian ngai chet na klung re thai na thi lau na thanol chunga kan lung re thai lawan sangin kan lung nuam lawin kan i mi khe he kan thu kan dir Juliau chan a boi pa kan pe thian nang mani na kan dot na kan vel ngai nang mani na kan hem i ni hin ni la chan na hin boi pa kan pe thianที่นักบังทิงนักกันใจเปียกอีลุงลมฉันว่าเต้นนักกันตะลองสิเราอินบอยป้ากันเกียงกันกำอาหารสัตนักไงเช็ดนักที่เรานักทันวันสุงอาปีจัวมามีนาเลกาดาวนักสุงอาจัวมามีตำปีเลียวจานหินบอยป้าอตุจันทังอาฮีคนละรำฮีนาได้นักนาสมนาอีลุงลมฉันว่าเตละดำเตอินมิสวลเยเตกันใจอีนรักษามีพระปาจิสุคริสต์จานมีละจำตัวที่ลุงลมทนวมเตอินนักกันพักแต่จังใจเห็นบ่อยป้านจงอากันนิลมชิงชนีในมินกันนิทั้งชัดมอเลี้ยงเงินบิ๊กบ่อยป้ากันไปเทียนอตูหินจุนกันจานชมกันทอกจังไรกันจานสุงเยเตละกันโปรแกรมสุงเยเตียนาได้นากระกันชมนั่นหางำนากระกันชมโลกันไทยมีทองชาเสเซนเทียงเสเซกันจะจำนักยาเตสินหาเซนังมาสุนปาเรียนงานนักใจสิโคนักหาดิงจาเลนังมาเลยกับกาลฮันเซียลำกัลเซียอากันชิมดูสิโคนักหาดิงจานังมาดูลีลานิทวาระกันสวบยักโลกันจำชมทอเป็นอดองจานเตียงฮีลุงล้มถนอมเตอินจานกันพันปีเก่าตีอินนางมาสมบูอินคริสิสุนิมินบอยปานสินาลุงล้มเตนชากันจำบอยปากันเตเทียนสิทานกันจำเปียกตุจังหวะลมหนักตั้งปีกันไหนเสียจุนกันจ่าพี่เต้นกันของเดียมทลายครีพาลบูโสมศิลปะกัวขาลุงเขาเต้นกันวันสนากันเนี่ยโสมตันอะไรตะเคียงสักหนักกันจานกันเป็นเปล่าอีหลังบัลโซยสิมินตะเคียงสักนี่กันเป็นเงินหนักจานสไลด์สักเปียกตุจังหวะลุงหลอกหนักตั้งปีกันไหนอาเทียงอาสาตุไงตุกันที่รักษาบอยปานิชกันสวบยักษ์ก็เส
กันจานปีทุนกันกันชมมากอะไรแบบทองทะเลาะอาชีพงะอันรบหนักไปชิมหนักอาชีพงะขันอาจารย์ทางดุงเป่าค่ะจานบันทันหนักจานของสตาร์ไลนั่นจึงว่าการลมตุกไว้ปานิทชวนเพียงนัสอาเมนโดดนี้กุศลคริฟาบูขอพิธีละอุลานาหนาดูอาจารย์เห็นบ่อยปาเตมาส่งที่ข้าพเจ้าเห็นร้านนั่นสินะก็ต้องเตชิมก่อนดูเรื่องอะไรนี่สิจู่ชิมโลนคุ้มขบเวลเกี่ยมาก็ทายสิ่งอะไรเกี่ยมานี่จนกระดูหนึ่งเดียวคิดชิมเดียวนั่นกระดูหนาเองดูอาจารย์ตรงอ่ะคือวันที่อาจารย์ที่นั่นวันที่เราขันชิมโลโอคาดูเราจะขันทายสิ่งส่งโซ่เฮลซิเลยชิมออกกันเนี่ยแล้วกันชิมทานดีกว่าละดูแต่ละเห็นนึกว่าตัวที่เตะเห็นปลาจะแบบปลาที่เป็นมาส่งขวบคริสต์มาสกันของเราขาวมันอะไรกันไรก็ปลาบอกให้กันตะคุ่มเวมาตะกันคริสต์มาสส่งข้าพุทธศาสนาส่งเราเป็นทุกปีกันตัวข้าเสียดูแต่ส่งมาเห็นตัวนี้นึกว่ากับปลาที่นี้คริสต์มาสนี้ส่งตัวสู้ไปบ้านนี้กุศลคุปีดีรักษาคนตัวเราแต่ที่มีเบียค่ะคนเรียนที่กันจนให้เทียมปานูรปาปัจจัยตัวเทียมตัวแทนที่อันดับตัวหนึ่งซึ่งมาสกอก็ดีเลยเป็นมาส่งเหตุเป็นมาเสียเป็นมาลองก็เสียก็ฟ้าเลยแต่คนปวดเสียเป็นขวาจูกุมฟ้าเป็นคนของคนเสียตัวแทนจูกระโดดตัวเสียกันตีเป็นมาให้ฟ้าเลยกระตูเลยดูแต่นี่กันตัดกันนี่เสร็จแล้วที่กันเจ้าที่ขาไม่เห็นแต่ละอันปุ่มลากระสีที่แต่ละเดี๋ยวอะไรมันตัวเสียงเขาเดี๋ยวแต่ละชุดเดียวเตะเขากระสีแล้วก็กระโดดเตะเขาหน่อยแล้วก็พักที่กันซึ่งมีคนเป็นมุดก็กระสีก็กระโดดเขาหน่อยแล้วอภิอินสิงคนดูมิสูกุศลคบีนั่นที่รักสุนัขอารมณ์กระสีมีขาเดี๋ยวเรากันที่เสียจนที่ดีตามสงฆ์อาศัยที่จะบรรทุกอินที่จะนั่งที่เราจะรักที่มีสงฆ์เห็นกุศลคริฟ้าบุญจ้าที่ตรงนี้ที่จะบรรทุกเห็นมันดักนั่งสับที่จะดักเร็มเห็นบรรทุกอยากจะทำอันมาสมนั้นโดดฮะจูบีละสวกนี้สิสุขีชวนลงลงแล้วอุปถัมภ์ตั้งแต่แค่อินสุขารันตรงท่าที่บรรทุกนี้ที่บรรทุกนี้ก็ที่เป็นมาสงฆ์คนรู้แต่ก็อินชุ่มก็ลุกลงปลักกันก่อนคนเจ้าดีเลยก็ลงมาถึงงานไงก็ลงมาแต่จังเลยจังมาลองแต่ฮ่องกงก็ให้มีส่งแล้วในที่เราฟ้าแล้วก็มุ่งตรงนี้ที่มันตกอินที่การที่อันส่วนเดียวเชียวท่าแล้วก็สักปีนั่นโดท่านั้นอันมาส่งให้จังเลยส่งให้ก็ส่งที่การหัวช่วงละมาจากปีคนละรำจ้าเร่งกระตุ้นเร่งกระตุ้นก็ส่งสั่งไว้ที่มีทุนกำปุงเรามาให้ก็เจ้าที่การเดี๋ยวต้องชิมถึงแล้วมาปีมีคนละรำจ้าตรงนั้นชักหนาชันโซนักที่บรรทุกส่งมาถึงส่งฟังละลิงอินที่ถึงก็ไม่เตี่ยหัวแล้วสมัยก็พุ่งไปเราจากกันเดี๋ยวจะเอาพวกข้าที่จะคนละคนกันสิ่งที่กันให้พอถูกแล้วจุดรักส่งละเคยฟ้าบุญนั่นโน้กันนะก็ว่าที่ฐานตรงนั้นก็ให้มีแนวชิมแล้วเต็มเลยเป็นมาตรงจะก็คงตรงป้าเรามั่งจะก็เห็นจะเรามั่งค่ะเลยก็ทำงานชิมกันแล้วเดี๋ยวที่ก่อนนั้นถึงแล้วที่ตรงนั้นคนเดียวเคยบรรทุกเป็นภาษาพอดีมีที่ก้าเต็มรอคมอินสันติอาคาสาสิดูแต่ละสุดที่เราคงหาไปไทยเนี่ยดูว่าฝันวันนี้คริสต์มาสยิสุคริสต์วันนั้นคนโดนติดอีกก็ปาที่จำจบคนตัวชิมมีค่ะแต่ว่าสมัยไทยอินการลงทุนเนี่ยคริสต์มาสกันตั้งแต่จนนำมาสิวหันสิโกไลมีโจมาขวาคริสต์มาสโจคงขัดสงฆ์จะติดตาคริสต์มาสกันพักเตล่าที่ขากันหนุ่มนี้อาภาสังสิวมีกันรวนรักนี้กันผ่านเตี้ยห้ามกันผมนี้ผ่านเตี้ยห้ามกันหนุ่มรักอาภาสังเตี้ยห้ามจะรักกันโลเตี้ยห้าเตี้ยวันนี้สิตากันลงกระเทยโลเตี้ยกันทายิงกงพันโลเก็บตัวโลเตี้ยกันโกมพันสระผมไปคริสต์มาสโจที่เฉยโจกันหมู่กันกาอารมณ์ตัวนี้สิแล้วดูแต่จังหวะเห็นคริสต์มาสกันทำพักกัน
ไก่มาสิเสก็ฟ้าเรื่องเส้นหาเสกันขวดในคริสต์มาสนั้นเอาเวคนไหนขวดละว่าการคริสต์มาสนั้นจริงนั่นจ่าจงหาตัดตัดสิไฟเดียวกันพระทางมินินี่คัดติดสิจูนี่เตจูคนดังดาวมีเสียงอะไรมีการมาเตะฟ้ามีตัวฟ้ามีจงหาวันนี้ทำเองที่คริสต์มาสนี่สายกันสิคุณข้าเตะสุขาเตะที่เราเตะดุมจีลบเบียชิมจีท่าเดียงสัมจีเดียวกันเสกมีกันคนดังๆคริสต์มาสเป็นตัวฟ้อนปักเราสิ่งนี้เรากันนี่ตรงนี้กันนูตรงอารมณ์รีกันนูตรงโดดดับเทลงกันเจ้าจูเบล่ากันที่ดักส่วนในคนป่าตรงที่ตะวันตกเป็นฟ้าเรื่องนี้อันนั้นตัวที่อุตสาหกรรมตรงนี้ลงล้อมเต็นโจทย์ฐานมาอยู่ที่มันตกเป็นคริสต์มาสส่งร้อยเต็นนั่งกันทันดิ้งนั่งกันตัวนั่งกันจนจับนั่งกันตัดกันไว้ประตูนี่ขันนั่งตัวนักนั่งถึงลงขาโดดดับทิ้งตัวนั่งจะอุ่นนะครับประเทศนี้นั่นดีราคาจะส่วนไปเจียวกันแต่ที่มีน้ำข้าชิมกันดูดิเสียมและให้ชิมก่อนหนึ่งล้อไทยจริงที่ก็ไปชิมที่เราก็ไทยแล้วสุดท้ายจนเหตุการณ์ก็ฝากกันเราเตะการหันจะดูเร็วเตะจนเที่ยวชิมจนเขาก็หลายล้านกันฝากเร็วนัวก็เตะแล้วชิมจนเขาได้รู้จักกันกระเป๋าจับแอร์ป้าที่จับแอร์ปูที่ส่งเชียร์เสียส่งเชียร์อะไรจุดการจนกูชอบในปีนี้ที่ก็อุตสาหขวาสามีเสร็จตัวอีเชียนนักกันมุ่งที่เดี๋ยวเสร็จเสร็จมาจนปุ๊บดักส่งศีรษะกันสาวอยู่อะไรสักกันจนโอ้มีมาก็ขาขบูจูเกี่ยมาส่งนี่กระพักไหนไงมาส่งกระสีที่ยังให้อารมณ์นี้กูชาตรงว่าส่งเสียจนเดียวกระโดดจะเลยสังนิตาทั่วมาไอ้ผู้เป็นใจดีกว่ากันกระตับทั่วมาอารมณ์ก็เลยไทยทุกกระโดดในท่ากระเด็กเลยเต้นนี่กาแฟตบปลากระสีนี่ตากรัวมากจนกระเซ็นเลยกระตับทั่วมาให้ชิมดูวิจิตรทุกจนกูสั่งส่งเสียกันสนาเต็นก็แค่เตี้ยชุ่มกระปูส่งข้าเราตักที่ลงกระโดดอาบ้าส่งเลยแค่กาแฟเลยที่เราตักลงพอถึงกันแล้วเลยมันลงสู่กันเสียงกูเคยส่งที่เราซากันเลี้ยงตักตัวกาแฟส่งให้กูสั่งนี่จะติดได้แล้วมึงพาสุกไทยแล้วแล้วไอ้บ้าทิ้งลงเลยไอ้บ้าพูดยังไงสิกาแฟส่งเลยป้าจะเสียกันรู้จักมันรู้จะเสียไม่ช้าตักกันสิไอ้บ้าทิ้งลงกันก็รู้นะไอ้บ้าพี่ลงไอ้พี่อุปาพี่ก็สิที่ท่านรับกับตอนกุ้งแค่บรรดาตอนสุกบรรดาตอนอาจจะปุ่มเจที่บรรทุกแปะเราดิ้งก็เจี๊ยส่งขี้ก็แบบก็รู้ก็ใส่บรรทุกส่วนไอ้อุปาพี่ก็สั่งให้รับเชื่อส่งเสร็จแล้วพี่ก็ที่ส่งอ่ะรู้เราอาจจะปุ่มเจที่บรรทุกเจ๊ไม่เห็นกันหนูคุณป้าคุณโตตัวแต่อากาศสิงตูกันหนูกับป้าส่งตลอดท้ายกูชานี้กันหนูกับป้าส่งให้กันหนูกับป้าตักสิก็ที่นี่ที่อะไรเห็นไปกระโดดบูเล่ปุ่นก็กะเลยกระดังนี้หนูกับป้าโดดตักเลยไปโดดประชาชนไปชนชากระสิงกูเราส่งกันกระสิงตรงที่กันโดดตักมันก็ที่คนโซเวียตไอ้กูสาเหตุกระดกคนตาเราว่าจะเสียนตอนเรากูเห็นแล้วมันมีนาคาเสียนั่นเองกูพูดป้าน้องมังกรเลยดูแต่จังหวะกันป่าช่วยกันเลี้ยงตักสังอาจจะกันหนูนุ่งดีเลยกันหนูจงเสร็จแล้วเราแล้วกันไทยเราแต่เห็นที่เราจงทุกสมันช่วยอย่างมีชีวิตกันเห็นประเทศตัวนี้ลำไส้ก็สลับอามาตัดสายเราเฮียกันหนึ่งที่ก็เสียที่กันนั่นจะสำนักจงว่ากันเทียบกับผู้เกี่ยวกับกันดูจนสุบิลาซึ่งมีจงแล้วต่ออย่างแล้วกันฝ่าเราจงอยู่ที่เห็นอุตสาหกรรมอะไรคนสเปซิกะมาตรงนี้สิบหกขันนี้สิบดิ้งจากดิ้งขันนี้จากดิ้งโดยสารอันนุ่มใจนุ่มตรงว่าขันเรียนตีฮะสิบกระสักส่วนจากขาอันนั้นเขาที่กับมุมีตรงระวังจะกระชิมรักษาขันก็เจ้าแต่กันประชาชนชิมเดียมแล้วไปรวมแล้วต้องชิมเดียมแล้วอามาปีก็ไม่ยังทุกคนหัดสิฮะก็ที่อาจารย์ได้การที่เขารักช่วยป้าไม่ได้ส่วนฟ้าตรงประเทียมบางเรื่องก็รู้แล้วมาอาจจะก็มันทั้งสักหลายนาทีตัวก็จะว่าหันจนนี้จะได้อุ้มว่าพอดีเลยแค่ชิมดูวิสุกุศลคริฟาบุกุศลคบีนี้โลกของเราอันจ่าหิ้งที่สมบูรณ์สุดยอดกว่าที่ของเขาชิมกับดูนี้เสียคือพี่ละนึกว่าสมัยแล้วสังอ้อยนี่ผู้ที่สองพี่ที่สองคนตัวเปียกเลยเป็นนักตรงชั้นจะส่งชื่อสังอ้อยชื่อก็เห็นว่าจะมาที่
lại những cái cái rồi nó nên là đến trình độ số đó với bao nhiêu riêng tuần sẽ là thì cái số cái để cái trình độ nào thì họ很多的很多嘛种个东西咯，来来种看个那说你是那那别种个青龙嘛，有的种个就把这跟亲戚跟如果有时候做那种呢，把体这么多对呀，就把这很多这个很做起来把嘞发嘞啥种啊，很那些可能他们长得不啊，就什么事弄点很杂，长起的他เป็นคน好ที่用ค่ะชิมกับมันดูดิเสียและกับชิมน้ำบางอันจนจานสองได้จากคำถ้ายังต้องชิมออกก็มีสิเลยเราเนี่ยก็ชิมทานจะได้ดูวันจู่มาขาตลอดนักเตะขาไปเตะกันบางต้องเท่าไหร่ตลอดอะไรกันเดียวเลยตาละจันเตียจันทรากันเสพเปียกมาทั้งชัดเขาว่ากันสิตาตุกันไปเที่ยวมาสบิกามีทั้งทราก็เสะจันบอยปาทั้งชัดมีนั่นดีละบอยปานี่นั่นทางนิจงชนน้ำเปียกนะเสะมีน่าอะไรอินเมื่อต่อท่านน่าชักเอาที่กันเสะละกุมดังบรรทุกินทอปางชาค่ากำหันโคเราจะกลุ่มดังคริสต์มาสขันฮานาขันจนลิซิมบัตรโทเดนัขันบัพติสเลยกำปาลานีขันจานรักกำหันปีละคริสต์มาสยังรุ่งหายง่ายสนานตู้จะนกลุ่มขันจะทอปาเชียละมาแต่กำบังเขาติเราละสนานตุจานเตียงนี่เจอทองปางเชียชงคันถ้าชิมน้ำมันบ่อยปานี่เรามากันช่วยละกับขาเราไม่เน่ามีคันคริสต์มาสและกุมทาลีจานฟ้าเราอินดุมเราเจอสกาวเราสงขาจะช่วยหาเปียเราจะสกาวเรามาจนไว้กับขาเราชิมจงคริสต์มาสสีนักขาไม่อาทิตย์เรามาจ่าจนจานนักบักพิรันติละเอากระทาปากชิมละบักเขาเรื่อยๆเต็มทีละมาคำไม่เอาปลาซงมีสองมาการก็ถึงเราละก็เลยต้องขอดีเราละหันทองก็เป็นท่านก็ละไม่เอาปลาซงเสียวเสียไม่เอากันดีราคาจานบักดิ่งอินมากันส่วนหาละส่วนขาซงนี่คันกลุ่มดังบรรทุกทองปางชากำหันโยบรรทุกสิโรจงขันลงสาวเต็นรักไก่มากุลาอาจารย์กันดอกบักล้อที่ข้าการทองก็เป็นกันท่านฮาละไทยไม่เอาปลาชิมHãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ทียมอาสาตุงไงตุกันดีลักตาบอยปันโชกันเสือบอยากตัวเสสตับหนักกระจานกันมันเปไรกันจ้าพี่เด่นสตับหนักสลายกันจำดีกองเขาเจอชิมฮาวตีเราเองกันกว่ากันรำกันขีฟ้าบูชาอินสุขคาตาที่มันตกขาชิมลุงดังมิเสกวีกันไทยดีกันมาแล้วกันแสดงลิงเจียวท่ากันจำคนไรต้องหนักขาอยากหุ่นข้างป่าชินกันชมไรกันรวนโคหนักดิ่งจ้าที่มันตกกันเดียวละกันธุระที่เจออามาช่วยหนิงสิสลมอามานี้ตามันนะเจนฮาเลลูยาวิทุมมือประสุปานักมันเป็นอะไรฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาทัตตุบุยปากเป็นเทียนสิการนั้นมีทั้งสโคเซdengan supaya benar dia boy baru mata skose boy pakan tong kama boy paran lakla salakan untuk sedia liu songa boy panang mari nakan to di boy panang mari to kana ruanga jadi kualam na boy pakan tungkan tok lo boy pato tok lak lo mi kualam sona pa nak ko mi kan sijo maliu songa boy panang mari nakan to na ruanga tuan chan na boy panang mato tam dok na zong azan ni nak na zong ma thang ko di boy pacan kana kan sakya lam nakan throi boy pacanท่านนั้นจะไปไปนั่งกันทั้งทั้งโตช่วยตุ้งเสรด้วยในเตจุงขาบจุงว่าคริสต์มาสลบหนักได้หนักลงโกเสติอันสาธากันจำอีตัวการตัวโตเรื่องจุงขาบดีนักจุงสงเห็นบอยปานจะส่วนหนักลงโกเสคริสต์มาสเนี่ยเราตีมีได้หนักน้ำหนักจุงบอยปานจุงลงโกเสติอันสาธากันจำเปียกนะบอยปานจิสูนั่นเป็นจะส่วนหนักกันเปียกนะบอยปากับเทียนจานเชียกันเลี้ยวสงบอยปากับเทียนจานทางกันหลังจากตรงนั้นสิเป็นตัวเองตัวจานเป็นตัวเองบอยปาไทยยิงคริสต์มาสในส่งลอยนะสงboy panang mani kan kirabang kan umpiro na ta kan chon kan lo boy pati nung vial te chung boy panang mani kan khampiak lo dam da lom le him te sung loi te ma kan than kismat chan dong kan thai ko na ha di dong sin tha kan cham ko boy padi dong tiang boy pa prok rem kan sui ning ten chan tha kan ben ko na ha dinga kan nun na kan chan kan sin kan te dong vial te boy panang ma ku chung kan chan atha bi kan lam kan koi tu na mar sa ko tia tinak thau than ning khap tu ning bo chan sin la fa alin tha kan cham boy pa kan tian sak tiak tu chung la lom nak tan pi kan nai ti siang asa tu ngai tu kan dilak ta boy pari chok chok ya ko se thong tha lai kan lai thong chim tu ni ama du ning in tan wan hun nak sak tang lai tu zan kan ni ro ka tu mi thon tra bài giảng miệngคนได้ไรประคัตนาคาลูกกะทองทราเดิลขัดนาลูกกะทองทราเดิลขัดนักคนเดินมาสลายจ้างสมลุกและจ้างกว่านักอาคาคนเดินตาลายกันจะอัดฟองมีคำตูขาชัวเดลซังอามาจูอัสลเดวิเตฝาขาซีจนกระล้นตาไหลส้มทรีและประเดียดกันคนเป็นทันไหลเดี๋ยวจะเทียกันประเทียนสร้างฟ้าเทียมมีแลมีนุนเนมซี
คำนักโคเจวทาสุกันจงอาจุนเตอร์ไลอีที่นักทะเลมุยละอีมีนักค่ะวันจงอินอวินเจ้าหน้าไลกันนี่จุได้นักลำอากันรวยไลกันนี่จุได้นักลำอากันรวยไลจีซูนี่อะไรอีเอาแม่เลยทวนอาอดอีนูเลยอาเจ้าเป็นตุงมีจูปะเทียนเป็นนักจ่าสร้างใจนักอะไรเราเดียดีจะเที่ยงกันดีรักษาบ่อยไปในทางกระทรวงนักเป็นเปียกๆตัวเสนี่คุมอาจจะอาตุเป็นตกใจที่ในเช็คมิตรจากเลยที่เราเว้นจานกันดักมั่งสิเมนเซโลตุกุมาจนกันมีที่ไงนักกันไงเฉียดหนักปวนค่ะลงลบล้ำหนักบ่อยไปมีกันเช่นเปียกจากกันประเทศมินทางชาโตเสตุจานที่กับหัวหน้าบ่อยประทังทัดออกก็บ่อยคมควรดังอารามินันเชียที่ก็ควรทรงนี้นันเสียนันดีหลักที่การมันเห็นในกุศลได้นะคริสต์มาสได้นะตัวหนักนันดีหลักสงฆ์จงเก่าชิมลังบางบันตุกินกันสารจะกันซีนึงนี่อังไงรวงอากินอาตูบันตุกินส่งลอยน์คริสต์มาสน่าให้ทานกันบางเขาเราส่วนไหลที่สุกันพังง่ายๆซึ่งนั้นเซลบอยพันยากันปีตัวที่เอาจูจะลงเดินที่ที่เดินส่งลอยเดินทานกันบางนะไทยจริงคลิปตู้เลยสองอาทิตย์ต้องเที่ยงบอยพันที่จานชาจานเดินมากันเปียกเก่าไหลที่ข้าวันเชียงทานกันวันหลุดเจอเก่าวิสโลกเรลภาษามีขาจะเครียนี่อาชิมมีเบียสิอามาจูโซฮานี่อาป้าข้าสิอนุจูเอลิซาเบธสิตาอันสิจังนี่ฟริงแล้วอันสิข้าพระปานังไล่โซฮันอสิไลที่ขาวันจุงมินิพระปาอังไล่นักอันชิมเด็กอาซุมเรามีปากข้าสิเวโปรเฟตตัวข้าสิอาสินาอินอาซุมเราจ้าฮอลเข้าเราอินอาอุมีอาพระปาโซฮันอาชั่วนูยังอาชั่วติกาอามินสักอาหุงซาอามินใช้tindakan saklay dia an bahal ahol ko lo za atil piak na Johan dia atil piak nai atil piak mi na apiak na an win mu di chang ka tekin ama johol khau chan pathian bia arak zup lo liwa kan ahol khau lo pathian mi tak achung ni atlin tik tua chun ahol khawi pasien ni arak simban tuk tekan atunga afap ama atu fapa zohan angai di ba kasi bot mi zum tu na pasien bi zum lau le pasien bi ngai lau ki kan sa ti anungai mi se le tu za zong akin pasien bi ki kan zu ok asi kani bau chan ok zong asi kan na akan ngam ter ok zong asi pi zong kha apakat takachim kadu mi asi tin sung khar nuam kan ti mi hi na kan mai thum na kan fale na thi rol te te kan fale an dak siliu te kanu nang mana thong bi ko an dak kan ti kapa nang mana thong bi ko an dak kan ti liu chan te kata ka u an ti liu chan te kha anu bik se ko ro te ko ro kan fale hung chu za kan hung tar nuan chen anuam ti lo na model au chang nang to ko rak ra la an kan pian kan za pi chang anom ti lo in song khor khara ka chimban to kin kan inom bik chan chu kha liu te chan kha rak se in song khor khar kin liu te chan kha rak se simen se lo valaya kin kha ban tuk song kha tling te le nuam ten zong sal ding kha pathian ya kan shet mi se lo pasien ni akan set mi arak sim lo tu akan set mi aselo mi chunga kan set lo chung khap king te peng o selo ki lo chen nak nong he tong peng ta o selo ti hi kan ni kan ro peng tik kan ta ton mi he se kan nge chet ton mi he se boy pa ni hen pe adu mi si ko chu ti kan ro kho a chun kan ta na ke sau pi zong a hun ka loควรกระตุ้นเรียกว่าฮ่องกงพุ่งกีปาโกลพุ่งกีปาแฮกจานกัดเต
วันร้องก็นี่เขียนอาขึ้นกับวันไหนเอ๋พุ่งค่อยกาดันตุ่มลายจะกับอะไรกับเขาเป็นเราที่ก็อามาแต่ที่กันนักละมาคัตจนบ้องกับอะไรที่กินกับฟุกมิเสอินเดียนาโพลิสกับตุ่มลายก็ใครต้องจุกกับดิ้งกับเสวันตัดตุกเสนางมันนี่นักช่วยไล่มูกันที่ค่อยมีใจมีพุ่นอะไรที่ไล่มีตัวสิที่สิตักไล่มีโจ้ค่อยกันไหนก็ค่อยท่าตักอินเดียนาอินเดียนาก็ที่อินเดียนาซิติเซนจังนี่ก็สิเลยก็ค่อยบาตุการ์ตูนสิการ์ตูนนั่นที่ต้องกับอะไรมีสุการ์ตูนชาวดัชซีก็ค่อยก็ที่เลยอาจารย์ส่งเด็กได้ช่วยเลยอากับเปียการ์ตูนนั่นคือการ์ตูนที่สิเอาค่อยบาตุอาฟอนนัมบัตเลยมินข้าที่เลยเปียมันคือการ์ตูนที่สิพุ่งการ์ตูนที่สิเราการ์ตูนที่สิการ์ตูนก็เจ๊ที่การ์ตูนก็ที่ชิมเมนก็การ์ตูนที่จะชิมเพียงบักว่าการ์ตูนที่adong maratatung cartoon lang mga aswa ka po. Voice out pa ni Chim Tam na muilet lul piha ko ang lululin maaruang bak to na sinatlakbak kati. Cartoon ti ding baka kanatlakbak ka kati. Karwa amisu lai mi asilaw saa. Cartoon ti achim chiam law cartoon ati misu aman ka kati. Jisu Christ dong ni hinakan ti misu zoom tu asilaw mi ata atun ti zun nei zung za kan nei zonga poi lo zoom tu na ta tan ni tlak lo kan ti su cartoon ti tu lai mi kan sa chun pal au ka atlak lo thum ki pa ta chun atlak lo dot mi zoom tu na tu zan ban tu kin ka chim ban tu kan mu phanu fa pa zun kan nei zonga tam pi ko hi nu la pa zun kan nei san na zonga tam pi chu Jisu ni chun nan ni ta chun atlak lo akan ti lay atwang mi pa ni lay thwan oka akal sang ko nak in da ko adiang ma atulay so peng chu chun nan ni lo swan lai akan ti chu cha chun te salon cha kwa ta khan polong ni ti mi chu ko ula kanaw na nan ni chu mi thi nan ngai ti kaนั่นไงอาชีพที่ก็มีที่รัวเงี้ยตัวหนักนั่นไงที่ก็รัวชั้นหนักอะไรลูกมีหาอันนี้เช็ดกันตุกินหมดนั่นไงเสียเวลาจิ๋วกันติจูตูจานาคินกันปาคุ้มคัดอาชีพหนักจังตัวกันผักที่ก็อัฐริงไงเฉียดฐานีอัฐริงรัวท่านออกจานนักขันอาศัยเราอุบัติหนักอินกันคิดเราดิ่งอาศัยจุนไงหนักอินกันคิดออกอาศัยจุกันจ่าจีสุนีนั่นนี่จุจะเห็นนั่นนี่ตากกันที่จุนเนี่ยนักจุนคิดจังหนาวสิอุบัตินักเด็กมันกันมูลกันปากจุดหนาวสิจุนั่นนี่จุนั่นนี่ตากเกาที่ใครทุ่งกีปากตีบันตุกจุสิจีสุนีอากันที่มีจุสิเวลาอยากกินจูในเชียดนักที่จุนเนี่ยนักเวียลเตะนักกันต้นไล่ขี้จีสุนีอาร์เคโรคริสต์มาสกันจ่ากันตีลังมังมีฮีอตัวกันคนเรลมีค่าที่ซูนอ่างไงมีนาจากกันมุ่งหนักนิเจียวการแต่ออกอาจีสุตอาราจังอามาจุปัทเทียนนี่ฝาปากันเปียกมีสีนี่คริสต์มาสกันตีลังมังมีฮีจีสุอัจฉริยะจังตัวนี้บัดเดย์กันตัวสโลเลยที่มันพิลาอุเสJisu arat ni birthday kan tu ami selaw. Dai sa ti Jisu atwa ni tak birthday o men ni kan palo. Ni kin Christmas kan ti ni birthday selaw in mi kam tu kan sina arat mi kan lom tu si. Patian fa ba Emmanuel kan sini umza kan ni lom nak si. Birthday kan tu ami selaw hi. Punghan kum lengi ni akal pi mi birthday selaw tu ta chun kan tinlung azungzal December ni ko lani nga long silaw in January ni katin December som tum ni kat tiang akin andi lakte kan tinlung atun Christmas asi zungzal o kasi dai sa ti Jisu chuan ni tak apo ni chuni ta kan kat ni silaw tu ta chun
ตูจานตรงหิงตูจีสุฮีวเลยอารามีนิจุนอตูจะเทียงะจักเรือชิมมีกระเรียลมีขาปะเทียนนี้อฟปากันเปียกจูอากันเปียกมีปาจุงไอชิดคุมินักสุงมีนะจุงไอเลเลมีนะล้มนักนั่งงำนักอันมุนักจะขับนักนี่เจียวขวานจงเป็นอัตลันเตอร์ดิล้มนักนี่เจียวขวานจงเป็นอัตลันเตอร์ดิไงเชียดนักล้มนักตักกันที่มีฮีอตูกันที่บรรทุกินกันปะเทียนสินินดาลวินมินงสินโดยกรมสินินตามทิ้งเด่นมุขสบัลโลเฮ้ยผมโดตูนานี้มิตรใจกันเดียวว่าเจอกันเดียวว่านั่นกันปีนั่นกันเห็นมีอามันกันมีเคี้ยวหุ่นตักกันนี่ล้มตักกันหางตักสิเมสโลมินงกันสิจะติดจูและจานพักติกะกินจานหงจูเช่นจานหงจูนั่นกันตีนตักนั่นกันกระตักติกะจุนกันในกระเชียเทียมจูนี่อลังแต่มีจูอดงเทียงมินงนี่กันนี่ขอเราหนักเสียจีสูเต็มหนักนี่จุนกันชั่วกันตรนูกันที่นูสราวจาเตียกันทั้งอำนาจกันเปียกเป็นประเทศมินทั้งชาเขาสิจุนี่ที่น่าทูประเทศอาเซียเตะอะไรมีหาจุนั่นนี่กลาอากันที่มีจุดจะเรียกส่งนิวานส่งเงินเจ้านะอากันเปียกอาที่มีจุกันนิยาเตกันใจอาเซมีจูอาเซอามาจีสุริมนี่โลกาตัลกว่าสมัยกับคนชิมมีค่ะเลยท่วงปากของก็ชิมมีค่ะชิมมีสิมีบาปกัดจูการจุลไลที่อดีจีสุนี่จนกระดัวหุ่นกระจุลเขาสิเป็นเซลล์ฮีมีฟ้าปาฮีนรัวนักบรรทุกเสลายโลเจงเฮียเดว่าเต้มันนี่ขิมกลัวเลยบูอันไงนาเกนที่การจุลไลนักที่มีไฟโอ้ลุเชียนักเป็นทั้งไงเรามีปาสิฮีapa kat nak pa apa ni nak pa kasi suni ay kanang maong kazulne tuti chung katila he alit kauhi apa ni nak pa ni chung kasi kanzul kau lama belte kaparwak ka wi talay tuti chung silaw sa te miti ni bawi kau na se o pakat abatitan nang maong kazulne nang mahong kasul ne tia jisu ni abatitika chu ni rong ni awintive mi chu atui karel mi jisu ni ale mi na kha kadua le na lei athuang dingin a tho ko mi pa ni adiore ma atulei azau lunga te sanat lai van chung pen nak i kal nak dinga chu bentuk chu nak chu leisan he atlai ati mi chu si pakhat pa ni chun a thong lai bia a chai lai boya a ka sel stel lai ti aru ai kan chu lai ti ka boy ka sik khong lai lo ti o kai tu lu chi nak min ka ngai lo cheng hia la wa te tuk na kum nak ka nei lo khoi sik za la so ko chung a chuak mi ka si ti ti zut ok atlak lo ki ka le pakhat ni ka ba ka wi ta lai Walay chova nula pa ulanaw ting lalatay chan nak ni kan aday ti menin adin kar kau say lo tu katua tari lai ti ati ni kasi la tu ti ka Jesu Christ ni chun tu na tua tari nga siya chun lay tuang tu pa ni lay tuan aot kau na ina ulay kal azaw zungal dan tukan pay si tu ti ati dot mi rum tu na chu te chu tu da na kan sa tha za ha be pin ilak na city ka du kan sa Jesu Christ hi valai ara kan ngai chen na kan hem kan sual kan tol pia kan ma te in pathian he kan ni pe na arak sat mi kha ama ni sun akan pe pia hi kan ni chu kan sual na ka ni sual ni la a ta lukin na ta akan thial pia hi khap na raw chau tu fa raw chau tu akan ser apun atat na kan simton ko asin nate in at nan ulay nan zau peng lay thuang pa bantukan nan ulay nan zau peng at imisu ngay chiat nak mi kan nun auk zung tal mi kha
aliam chia chan mi akan tem peng mi khado nan pu le nan zo peng akan ti chu mi tam pi kan nun na ka chun kan nu lei tha I kan dak isik nak ni kan kum thum kum li kan thi san lo ka te ka fa chan tiang ka phil bak lai lo ti bak chu na ka ti le kan ti mi te khado nan nu lei nan zo peng kan ti mi chu si chu ban tukin ke ma ban tukin ka fa le jun thi jun ka ngai ban tukin hi ka a ka tu le na ka naw le na ban tukin pa le thi jun ngai peng mi khin city lau si mi thi jun ngai peng khado lei thuang mi pat mu le zo peng mi chu kan se chu Giêsu Christ ni pai kan mai le kan nak ding tu kha akan chon piak mi si chu mi thi jun ngai ding valai chung kan nak tuar mi har nak la fa nak dial te ka phil lawin ro peng ding zat lak pui chup nak tan ton mi asilawa kan poi nu kan poi pa mi du lawin an rak kan ti mi kan chin hun nak dei tik da le rul nak tan aka pu lai dia nu lei kan zau peng mi kha Giêsu Christ ni kin kan cha a nani tlak akan ti mi selo van chung pen naka kha zup nak ka le san lai lo akan ti chu cha chun ai le kan ka lo si lei thuang tu pa ni chun a thun le a thil ri he mai a kal li lei a thun chu ma kha a rian a si kri fa mi na kan tuan bia chu rol tuan na za rol a tuan tu kan si ti si kan rol tuan na ke mu lei a chuan ni kan si lo mai lei a kal ding ni kan si ta a kan ngai chet nak ni hin nu la pa ni an kan chen ta ki thi jun kan ngai nak ni hin fanu fa pa na ni an kan chen ta ki thi jun kan ngai nak ni hin nu lei akan chon ter peng asia chun chu lei thuang pa at nu lei chon peng ni han ni lo van chung pen na ka dei met san tlek nak ngai lo ati chu kan lung put asia chun ni hina kan cha a chuak mi Emmanuel ti chu pathian kan sira kan ti mi hi li asinga Emmanuel pathian kan sina kan ti si sia chun lei thuang pa le phachang hep pa ban tukin nu lei a chuan ti lo mi nun khi Giêsu ni hi valai arat chan tu jan ban tuk khosik lak a arat chan mi chu Zachariah ni ti ban tuk khan thi jun angai mi na ta zonga pathian of pa kha valai arat kari van chung in ni cheu hun ka chang ta ati ban tu khan tu zana kin kan di lak te in nu lei nun a chuan mi lei thuang pa ban tuk kan sinak ka lo kha Giêsu Christ hi valai arat pi chu adot mi na nak a dot nak dai nak rem nak leng chang se tia van chung mi zong ni ha an sak mi chu si boi pa ni thua kan suat yak ko se thong thái cái chim từ trong lộc đặt tầm pi cái này từ gian bồi ba cái thằng thật nặng chứ cho việc chừng sẽ lại từ gian bồi ba thằng thật ở para mi làm pi đến đi đặt trong lại lom nặng tầm pi cái này xin đi bồi pi trong những gian gần phần việc tu nên đi đặt trong lom nặng tầm pi cái này tí khác vẫn chim gần đó chỉ từ cái giá pi tiền cái việc lại khi pha là bù xóm để tập para cái vẫn xa lại chú cái sắp xỉ tí cảผู้ชุมเรียนจะต้องหนักกันตอนที่เขาบรรยิกับเป็นอะไร Hallelujah. Amen. Boy baka pa siya mas bigyan min siyang kadatang chat.
bồi ba cái chuyện thứ dân ha dòng bồi ba mà cái thằng thật là cái để theo thêm bồi ba cái chuyện lâm nó còn phải lo xí đâu đến bồi ba cái chuyện thứ nó mà cái thằng thật ha dòng bồi ba cái chuyện này là cái cái sổ đi lại bồi ba cái chuyện thay dựng ha dòng cái bồi ba cái chuyện đâm luôn cái cái phạc khói bồi ba cái chuyện chúng nó cái phun bẩn lâu mi đấy cái phạc mà đi đâu mi bồi ba cái chuyện khâu đốt ha dòng cái bồi ba cái phạc đi bồi ba cái chuyện thằng mà chuyện khâu đốt lên bồi ba cái chuyện mà nó suốt chậm thuốc ha dòng cái đâm luôn chuyện bồi ba cái chuyện phun phạc chuyện này cái phạc không ra cái bồi ba cái chuyện nó cho cái suốt chuyện bồi tiền cái suốt cái điều gì cái gì suốt mình sang cái chậm bồi ba cái chuyện Manjanin pa te cha sa kha sa pa thenia kan champiak la kan hi la kan kha na ka chet hala la hello kan lang ngai ki yan desina kan ngai bo mini kan thar chet ko wanin drat ni asna thongka inkipa boipa pwadinga napalana lamna kan thoika muna boipa na chu tam tua akan ton piak tu chu khana e zong damlo lo tin akan ton tar akan khatar ki hinang mani si cha ni sina lomna bia kan chin kan pathian tu zana hi ka inchun kor khana sina hin wan ni la ki dai lang na ngam nak lom nak chu kan boipa ji su ki phan pham ko se kan pathian an nun na ka boipa nang ma in ka on ban tu bin nang ma lam ko na amu tu si tar ko na ti an cha tha kan cham alain ka mun boipa tuan mai te inchun kor kha cha wa tha kan cham di ban tu boipa nang ma an go tu na le nang ma cha tu ka sak tu na si
na du chun an huai na ka zui tua hi bulai do na te sun par na bi create tong lâu ding in an pen sual lai kum in tong lâu ko si zan da ya sia chun oi ba tha tu pathian ya kan zam pha pajan chelaka ismat ni sung loi hang khau ding nun tam na oi ba ni lam kan huai tu chana kan di la kan long long oi ba sang kan sa na di ka sia chun ni tin tan lai chung khang lai ni thasak na don na thasak na kan nei lai chu tha sakti tikaท่านจำนักกันในลายจูทากันจำที่พวกท่านที่กาอุปาข้ากันอยู่ในศาลาแต่ขณะตัวเต้นกันซาพิจิตรมันจะชุมคันกันอยู่เป็นอะไรที่ข้าบัญชีตาคนบุญสีHãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Hãy
chim long mang ban tục in aliam chia chan ni kum kan na kan zau ti la chun tu jing chan hai chung ei chia mi thit la in ko pi kan liu chan da se singan sala pathian ya tha tu khol ramai kan dot tu pu ba kan dot chung khar ki kan cha thai tu jing chan kan zau ti ka chen lung lom te thi ban tu pin Christmas pui lung lom ten man kho nak chan tha kan mo he pathian dot na ka sikam pathian min thang tha ko se tu jing chan a hi mun ra tu pum bak nan bi lak chunga lung lom dak tam pi kan ngai in khol lai in hi mun na lung lom na kan from pi tu na nan di lak chung zong lung lom dak tam pi kan ngai boy pali thua na kan be di ko na se Bible chere nak le tha tam na kan chan kam ban pe na lai morally pi na nei kut be ang tu au mot lang na boy pom haya chin lung lo bil tha sa tu au zai cha ti ama chu volai u ko kha ara chang volai chung mi vial te chedin nak le ruan na kan ok chang halai cha thiang kan dilak sa boy pani thok kan chua pia ko se tu chu thok nak tam tu purum kian ni ka thok na ka than kan cham pia na chan stari lai Hallelujah, hallelujah, do tu kapatian naging thang ko se. Boy pa kapatian ni sai ding san kan daw tika na that nak le na dot nak kan khol kan rama boy pa kapatian na kan hutari boy pa dung lom te le thau te in ki ka mun na kan phak kisa long nak ta ti kan ngai boy pa thong hi le kum kul le kum thum ni kum kan daw tika chun ngai chet nak le mi chi he boy pa ni hin ni san hi boy pa kan rahman ni san na se boy pa tham salo kan ngai chet nak le boy pa kan pun le khu vial te na kan hun ke kan hin ni sana lom nak tharan ni se do na kan pek sa na ni thang tha ko se boy pa hi ben to kin boy pa nang ba so cham tua boy pa lom nak ni man ti dinga boy pa lam ha pi mi boy pa ka pa thian kan fa kan down hani boy pa hi ben to kin rian an han tuan te ka boy pa ka pa thian nang mani na drink kan piak na i na phil piak na lai lo ti kan hal sa na mi thang tha ko se boy pa dom nak mun ma ki pa boy pa kapathian nang manin pi na i an rian tuan na ka boy pa rian tha bot tha na pek na lai sa zong na mi thang tha ko se boy pa kan program sunga nang ba kanin som boy pa chairman tu se thacham tu se solo sa tu se boy pa tharam sa tu vial ten hale boy pa ring ona tu mi vial ten hal sunga boy pa nang ma tharau siang them kan so mi nang mani na kan tel pi ko ti kan na nga boy pa kan sina zong za ko so boy pa nong ten nang ba ko siang them ap khat in kham tu ji su mi ni sin dong rom ten tha kan cham kan pathian ai kan cham piak tu sunga long long na tam pi kan ngai kan za pi te na dia kho to kan dia lai tha phung khateng ka man form halai som sri la pakwa kha kan dia bui ka man sa tarin halai sila kan chan kam ban pe gola i tu chumilung pakhat simin kha thiam boy pa thang that nak sila i rodi nu hoslai boy krimin kan som sumpah nak cakap se ika punya arami Christmas ni cakap bimi longlom nang hangam nak day nak in chungkar chung cewa tungkau se liam ceca nang ngai cia zuntur dial ten ha Jisu Christ kan ca arachan namiti nan zuntur nang nam pun luka i hong in kan ca chok mi naute Jisu Christ ka asungloi ten rak lom thau si ti mi kha kapun som du na kan sun loi mi Christmas ti mi bang in tha jang kan la ti na lai
เปียกเส ในล้อมตักตักเทียงกันไทยมีสาธุไงทุกคนดีรักษาบ่อยปานิชอกันชั่วเปียกเสตุจานจุกันซาเปลี่ยนจานพันดูมีเป่าเป่าจานเกาปิงก็มันอ่อนนี้แฮกปังจงเสียทองพันจงดีจงเสียลบหนักเลยจงเสียจานมันดูมีเป่าเป่าจานพันหนักสตาริไลช่วงขาเลยชิลล์ขัดหนักสิไลคลิฟ้าบุเลยครับเป็นหนักสเตไลชาตุกตูจิงจานาเห็นลบนักเบียให้ชิมเหล้าเต็งกุ้มเขาชิมเหล้าทุกคันเลยบันติเก้านาเดนใบยางกูเตสองคันบันทุลานเตะคันกับบันเท่าเวเก้าก็ทุกเขาจะชิมเหล้าบอยปาให้อัชาตุกชิมฉันบอยปาให้อัชาตุกนี่กุ้มทองทีแล้วกุลทุมะกันนี่อินชงคนคาร์คนละรำไงเฉียบมิตรลักอินกันดักทุกันดักเดียและสนาเตอินนี่เห็นเนี่ยจนบอยปานเอ็งกันโดดเอ็งกันจางฝาแล้วคุปีเราขัดล่างดีแล้วเอ็งกันโดดกันนี่ชงข่าวจองเอ็งกันโดดแต่นี่เห็นเนี่ยจนลุงล้มเตละซุงลอยเตอินอามาชวดจำตัวมีหาจองที่ลุงล้มเตกันแผ่นโคมีบอยปาโดดหนักร้อนสิจากกันเป็นเขียนมินเทียงทั้งชาเก้าเซบอยปาให้อัชาตูคอยโดดอุลนามทานั้นพายเห็นล้มนางเบียจงให้ชิมหาจันกระชิมเข้าแล้วเราเสมันสโลบอยปาทัดนางเตขก้าขัดที่เตบันชิมตาเตกบันดูตูเลี้ยวจานาลงไทยละบ้านสร้างกันขวดละกันรำนะกันเบารวกทัดเรารองอารมณ์ไทยกันทิ้งตังละรำตังอากันชูกันเดียวใจตินละกันชุดละกันเดียนละกันตีตัวจิงจานาเห็นปวนกูเล็ดโดดทานุละปาจงจงเห็นลมหนักเบียให้บันชิมตากระดูกันเลยล้ตุกจิงจานให้ตุกอินใบจานทะเลาละจานเชียละกันทูกันเดียวนาตีอินไงเชื่อโชว์บาตัมปีดีอินฮิตลูกอินคริสต์มาสทรงลอยจอนกันตัวเปียกติกาเห็นอันจงเห็นลุงลมหนักตั้มปีกันไงบอยปานี่ถ้าชวนนางให้เปย์เกานาเซตัวชนนี้จานาให้กามหุนอารับรามีคนละรำมีเบียเตเส้นหาเสคนเลยอารามีเบียเตนันดีลักจงจงเห็นลุงลมหนักตั้มปีกันไงลุงลมหนักจงเฮียตัวนี้ตัวจงมีปีนี้หอยกำโดดเบียเตนหาเนี่ยชมปีเราจะใจมันคิดเราอลากาคิดสเกาตัวมันจงคิดใจมันเราเสมันสละในเห็นนี้จานะกาดังมันดังเอามีคนเลยเบียเตนหาเส้นหาเสให้กามีเบียเตจงบัดลานปลิ้งเตนให้กามันนั่นตัดกันหันปีมีจงลุงลมหนักตั้มปีกันไงที่ข้าบันชิมตากระดูบอยปาสินอารามีได้ทั้งอำนาจและลมนักจูนั่นจงดีเก้าเสการลงคนหอยโดดคลีฟ้าบุอุลอันนานูละฟ้าฟ้าละนั่นจงให้กาลตุกทีชิมก็บันลุกตุกเลยก็ชิมเขาชิมมาสุกนี่ลุงเรียนไทยลักทิ้งผ่านฉลาดนี่จ้าก็ฟ้าเลยมีน้ำสินเสตาละป้าอุเรนนั่นลีละสัมทกทีนิทานสิ่งที่ทุชุนที่เลยต้องเต้นจาวันนั้นกันลาดิมีกาลมทุกสันมาเห็นนี่กันต้องเข้าเตละกันตัวเข้าเตละที่กันรัวโคเรามีที่จะเข้าไหนปัจจัยนัทตุกรัวมาตัวจานเตียงสามทิ้งเต็นบอยปานอันทุดเดียดพีดอกชันนู่นละปานกาเลยไม่เช็ดนักอาคัดเย็บกันชิดกันคนทุกปีละเอียดปีนักเตะลงประเทศทั้งชาติบอยปาจีชัวจำตัวลุงรอเตะชงขารักมันพิธาเสตีมีรัวนักเตะสีจาอันบันตัวมีเสอันมันป้าจุงลงกันนั่นลงความมีนั่นดีหลักคลิฟ้าบุนั่นดีหลักจุงกันนั่นลงทุกที่มีเตะไอ้กาเนี่ย
วันชิมเหล้าเจก็โควิดจ้ามาเตก็วันชิมตาลุละสิก็ชิมเขาชิมkalau tu kefabunan di nampai dong kas ni kendut nak ni kan macam kan kan cam kau tan boy pa petian tu ancam di kau nasi diชิมกันอุตาบิก็ชิมคนละจะจังก็เสมาฮีจานทักสงลอยอากันเบตุกันเบียมีกันเปเทียนมีจังทั้งทัศเกาเสคริสต์มาสได้นะนั่นดีหลักสงอาตรงเกาเสนี่ลมทุกสิ่งขันไปชิมที่กระเทียมเราตุกเสร็จเสร็จเราเคยมาแล้วก็สีโคตอกเด็กค่ะที่ยังเราพัวห้าพระบูดีบูที่ขันก็เป็นชิมไล่อรัวเจียตุกเขาเป็นกระเทียมเกี่ยวที่มีค่ะอันนั้นซาบิกาชิมก็ดูตัวชนนี่จานน่ะเห็นทองปางเชียแล้วร่าหลักอากันอุ่นเขานาเตงบวยปาเนี่ยอากันเกี่ยวเดินไปนงก็ขันนับปลอกเรียนเดียวแต่ข้าบวยปานี่ลามาจินจารีตัวชนนี่จานน่ะเห็นกันมีสงขากันก็ขันนักข้าบวยปานี่ลามาจินเตอรองอากันบวยปานี่เที่ยงเห็นทั้งทัศเกาเสทองปางถ้าเราสงอากันผู้เดียวเขานายใจดับกันหลุดได้ไล่กันทีเดียวชาจงบวยปานี่อากันเบนี่ตัวชนนี่จานเที่ยงจงเห็นบวยปานี่กินเตนอากันเชียบวยปาให้สุ่งลอยเตนทั้งทัศเจ้าหาวซีจานสาวตุกปีเราเตะขันลุงหลอมเตนเขาไม่ชั่วเราเตะขันเบียกเองขัดเตะขันบวยปาให้ทั้งทัศที่เก่าหาวซีมีข้าวหอยหามดิกส้มกันดูนะจุนกันนี่หลอมทุกเชียงขันที่บ้านตุกนี่สุ่งลอยหินมะขั้วเตะพันเราอินกาดังห้อยกลมนั่นเสียจริงหลักว่าฉันนั่นเสียให้บ้านตุกอินกันไงเจียนนักที่โทพี่ดิ่งอินบวยปาทั้งทัศจีดิ่งอินให้บ้านตุกอินจริงๆเราฉันให้ผมเดียวเต้นหากันโดดดูนั่นดีลักษณะกันนี่ลมตัวขึ้นกันนี่น่ากันโดดนะให้กันนี่ช้ำเขาหาแล้วสิมันเสียเรากันเบียร์ประเคนตัวเนี่ยเดี๋ยวสายนี่ช้ำเขาหาเสียการลมตัวก็เป็นโดดที่เขาไล่อีกอาควมีพริ้งข้าบูมีเน่าเรียนตัวตัวเบี้ยเต้นั่นดีลักษณะกันนี่ลมตรงนั้นโจรจังหนักกระเจ้าติกาหินกระลงอาทิตย์ตัวขึ้นกันนี่สงขลาเห็นจุนใจติดพนักเห็นกันหนึ่งช้ำเขาชิมหน้าไหลแล้วสิบแผ่นเสลงดองเล่ามีชัดชัวอะไรทุกันเบียกมีกันแกนตัวเน้นดีแล้วตรงคันนั่นแหละยิ่งเจ้าอินชัดชัวหนักอินเตกับนาแสบที่มีค่าเป็นชิมตากระดูกนี้สิจนตุชนนี้จะน่าเห็นด้วนไหเตสงขลาของเราเห็นกันในลมทุกขึ้นคันที่บรรทุกอินกำเป็นต้นกันสีดิ่งเดียวเตเห็นนั่นกันไทยที่มีสิกรรมานุบาทานกันไหลเราร้องขมานุปาไม่ได้ขินที่บรรทุกอินวัตถุประเดี๋ยวที่ดินเขียนสิมาจากกรรมฐานกันเลยเราร้องคันด้วนไหเตสงขลานี่ที่บรรทุกอินจานละปลอกเดี๋ยวมันเป็นสวยที่ก็เห็นอันจานละอันปลอกเดี๋ยวสวยหนึ่งสองใบบานนี้ตามมาเห็นแต่จะเอาใบบานมีที่กระทั่งท่ากันนี้ลมตกด้วนไหเตสงขลาจุดร้องคันลมหนักตั้งที่กันไงที่มีเตค้าเป็นชิมตากระดูจนเข้าเตอินชุดเขาวันนี้รวมเกาเฮาสลับปุ่มป้าเจียวอินที่บรรทุกอินลักสองกระเทียมที่เป็นตัวดิ่งสเกานาเตอินโดดฐานุนี่ขั้นที่นี่จานแท่งเตะเห็นจานอาสาวที่เราเตอินลักสองที่เตะชิมเรียออกจากเราเตะที่สเกานาเตอินที่จานแท่งหินเป็นตัวดิ่งและเป็นควันดิ่งอินกำบลรัวมีสติกอาคันอรัวเสียถูกกันเชียมาลงสาวเด็กหันทุกอย่างขนหนักขับกันรวมเก่าที่มีขาส้มกันดูฮะลักสองเฮเตียมเป็นตัวไอ้มาค่ะตูดส่วนนี้จะน่าเห็นเอาไว้ขับหนักลักสองอากันแบบเดียวตัวดิ่งอาคันปูนี่จงใบครีมินกันเป็นส้มเป็นที่นาเป็นที่นาบ้าพิเศษสุดเป็นถุงนาบ้าผู้ลิเกียนเป็นงานนาบ้าผู้เพียรพี่เจียมเบนเราโอ้ยดีทั้งคนดีอินพี่น้องเป็นนักสองเราเป็นคนชอบ
ค่ะที่อยากทิ้งจวงสูงติ่มเจี๊ยบค่ะเจ้าเซมัวมังแถมกระโดยมาถึงข้าวกันเจี๊ยบดีช่วยเทียนเจียงหินเดียบเซลเจียบุญเซลโนนวงเกียนเชียมังเฮ้ยป่วยกันเช็ดโซ่เป็ดนี่เขียนเล่าสละอะไรมินเตค่ะกำบุญดูแล้วบ้าค่ะกำบุญก็เอานักเสียมีดุมเรเรนทะเจลเชียมหงทับบีนอุกเลียนซุมเลียนอยากทำมาขายพิเศษเองกันเจ้าล้ออาเมน
ผู้กันดีที่การคันพี่จีเซตไลน์เจียเทียมมีตามตุกรีที่มีค่ะชื่อค่ะบอยการนี่จะช่วยไปดีนะเต้ส้มโรงเรียนรูปโดดค่ะเป็นที่อันนี้ชัดและดับเบิลอินก็เป็นชิมมิสนะคะเมียสีปีกันไทยบ้านละสงขลาสูงจังว่าขันลุงหลบนักตำปีกันไงจนลักสองอาการเจ้าเปียกตูนั่นดีลักสูงจังว่าขันลุงหลบนักกันไงที่มีค่าวันชิมกระดูจนประคัดเฟวันชิมกระดูริมีจูอันหมิ่นขันก็วันชิมงำทางลายเราอีกันนาวละโป้ขาใจกันติขามันลงปังงาติขาลักสองเฮติขาสมปาเปียบนตัวติขาจนหาขาลักสองลาดิงอินที่กาบนาเห็นบอยครีมินกันส้มหายจูลักสองอาการเปียกเปียกตูดิงอาจนผู้ขานโดนบอยครีมินก็เป็นส้มกินถึงข้าวได้ผ่านอาเซลมีการสีสมัยสระบอยปานี้เห็นนิจานเตียงอาการโดดดีบอยปาลำเฟยนักทองอันนี้เห็นนิจานเตียงกันถูกันเดียกันกันดิ้งบอยปาโดดนักสีหายเลยกันหนุนนักลำชวนกันกล่าวท่านนักลงมาบอยปานี้ลำอาการเฟยยามาดูหนิงเตนลองแหลงมีนุ่งกันสีคนนักหาดิ้งจ่าขันกันนิชุงขาจ่าเห็นคลิปภาพบุญทักทัวมินาถ้าจำนักกันบ่มที่เก่าที่มีค่าเป็นหน่วยชิกระดูมีสีจุนกันหูสองจานชาวปีเตียงนุ่นหนักดำนักหุ่นคนนักหาดิ้งจ่าขันถ้าจำนักกันบ่มที่ทรงจ่าเขาหูที่มีค่าดองนาปีก็เป็นชิมกระดูมีสินันดีละบวยปานในทุกส่วนเตะกองท่าเสจุเบียจึงกระเบียกระดองแต่การลมตุกันลมตักดูจริงจานะให้บรรทุกเป็นกันคบีเต็นช่วงขาดเก็บควรแห่ไล่แห่ให้บรรทุกเป็นลักสองกันช่วยดูโดดทันอุเตมาเต็นช่วงขาดนั้นดีหลักจังหวะลงลมดับตามปีกันไงบ่อยปานนี่ถ้าช่วยดับตามพีเอ็มพีกองท่าเสที่ต้องขาที่การกันลงลมดับขากันบรรลังแต่ดูมีเสียอีตุจานจันห้องดิ่งเขาการโปรแกรมกันบรรทันตาลายตุจานจันผู้เป็นการช่วยตุดิ่งอาคันพูดรวงสมสลายทบหนักจำปูอัลชุมทองทันนักลายโซโลไหลประคัดนากะป้าบ่อยเป็นเลี้ยนสเตไลเป็นที่นากะนูงุนดองชินสเตไลจนปฐุมนากะเลยตักเลยอินกัมฟันุเตเรมขาสเตไลจึงกรุ๊ปสองไหลพุ่งกุงมังละหอยสเตไลเอ็กเซนุมไหลตัวนให้รุ่นไหลสุ่งละหอยสเตไลจนสุ่งขาดจัดจำขาปูจะฮิสเตไลทาเรมไหลมินเอาตุจานทองท้ายกันชิมตูดิ่งอาคันเร่เร่มอยากถึงเสียไลดองนักลักสองจ่าขันปัสตองเงินเดียลเสียไลดองนักอาคันถ้าชั่วแปลกนักกันทองสิตุชั่วแปลกนักกันจานกันดีตาเต็นหลายช่วงกำลังหลุดทันไลเอ็กเซนอินบอยปาทั้งทัดนักเสียไลเล่นละหอยเสียไลขายดีละจังกาขันโซโล่มันเป็นไลนูลีนี่แบบเป็นทานเตไล
สิได้สักเทียงสาธุไม่ทุกคนดีรักษาบ่อยกว่านี้ทอกันชั่วเปียเขาเสียว่าไรสิได้ทิลพอให้กันตนดิ้งทิลสิอีสมัยสลัดทิลชาลงพันลันทิลเชียลงพันลันเขาอีบ่อยกว่าตัวนี้นุ่นดำหนักสัชัวอินตัวคนหนักสัชัวตัวเขากันเปรี้ยวทำโคเสติกาวันชิมตาก็ดูคำฟ้าแล้วคุยเกณฑ์บ่อยกว่าทั้งทัดตุนหาในดีรับจงจงอ่ะลงลงหนักตั้มที่กันไงอีตุจานจูการชงขารำชงรำแรงมีอันดีรักษาเสขวาลรำครีฟ้าบูชาเสียทีนี่เงินเรื่องเรื่องแบบตรงนี้ถ้าจำไรจูจำไม่ได้ยินนู่ดดเลียนสินิลที่ยังสักหนักขาแบบเปรี้ยไรทั้งทัดหลักปะเทียนช่วยสั่นหลักปะเทียนรถหลักปะเทียนบอยป้ามาซาบิกะนี่มันทั้งชาเสนี่มันสุ่งลอยเกาเสกันปะเทียนบอยป้ากันขดล่างปุ่มปากประคัดเจียวบอยป้านังมานินักันโดดนังมานินักันจางฟ้าอีกันหูโคมีหูโคเรามีรัลตินุ่งพื้นสกิดชงเงินบอยป้านั่งมานินักันเวนนักกันขับอีกันปะเทียนบอยป้าตัวชนคริสต์มาสนิสุ่งลอยหาบอยปากันปะเทียนนังมาทั้งชัดเข้าตัวเลเบียเข้าตัวนักการสีตาจ้านัสินะกันลมตุกบอยปานมินเทียงกันอินทั้งทางทองหิละกุมกุลละกุมทุมคริสต์มาสจานะจุนบอยปากันปะเทียนไงเฉียดนักเลมิตรจากนักอินจานกันรักมังหาเหตุการณ์คริสต์มาสกันตัวเปียกตัวชงคาลกันปาบิกนี่เฮฟไลนุนนักนักกันเลียมตักติกคริสต์มาสนี่มันเนี่ยบอยปากันปะเทียนทรงลอยเต็นกันรักมังเขาหน้าโลเช่นมันสิละบอยปากันปะเทียนตัวชนนี่อาจุนบอยปากันปะเทียนชงขากนาซองบอยปานังมันอันไงเฉียดนักอันมิตรลักนักเวียลเตนังมันนั่นลักเปียกดินาอีอันเชื่อริดเวียลเตซองขันนังมันนักชนเปียกดินาอีตัวชินเนี่ยอาจุนบอยปากันปะเทียนลุงลมนังมได้นักเฮคริสต์มาสนี่ทรงลอยซองโดนโคนักและตัวโคนักบอยปานังมันนักเปียกนาจ้านัสินะกันลมตุกเฮงสันบอยปานมินเทียงกันอินทางทัดตัวชนจานะบอยปากันปะเทียนนัสินะทากันจำฮิกาบอยปากันปะเทียนอินไงตัวนูบิกสิมินฮากันอีจ่าจงอะไรอินทากันจำบอยปาจีสุนมินทัศวนากันเป้ชิลองบอยปากันปะเทียนบันเทเนียมปาและบันเทเนียมนูอันนี้ชุงคาร์ฟนูฟปาอันดีลักษาจงทากันจำเปียกนาบอยปาจีสุนมินทัศวนากันเปียกดินฮานี่นี่จันที่ยังบอยปากันปะเทียนอันเขาสักอันตินตุกนักและอันเรียนตัวนักจง
โลทินนักละไตนักทัศวอารมณ์ตัวจงนังมันสิจ้าจงบอยปานิมินทั้งทาเขาเสบอยปากันปะเทียนรำแหลงเมียนฟ้าละจ้าจงทากันจำบอยปาจิสุนิมินทัศวนักกันแปกดินนะลองสิลองบอยปากันเทลัยคริสต์มาสกันตัวเปียกตัวรำดังเอามีโดดชาปาเตอินสงขอขาดจ้าจงดัชนาทากันจำกันปะเทียมบอยปาไงเชียโซวาตัมปีอินตัวชนจานากันขปีจ้าคริสต์มาสกันตัวเปียกมีนาฮีโมกันปะเทียมบอยปานังมันอโศรักษีตระหะโลบอยปากันปะเทียมคริสต์มาสกันตัวเปียกตัวชงขานานี่อันสะดุทะเลบอยปากันปะเทียมอันติดมีเวลเตจงตามมาตินโคนักหาดิงจ้าจงบอยปานัชนาทากันจำมีจะเวลเตนหาจุบอยปากันปะเทียมนังมันนักันดูเปียกมีเวลเตนี่คำนักมุนาสลเบตักนันนาเสตินักันดูเปียกมีนัสดูท่าค่ะบอยปากำเทมวลายนารัตโนชันเลบอยปากำปะเทียนตูชุนนี่คริสต์มาสกันนันโนชันค่ะสีบันตุกินจะส่งจะบอยปากำปะเทียนความมีรามีฮิกามันรามีเวียนเตกันดีลักจุงะบอยปากำปะเทียนอาทินี้จุลองศิลาวันสุงขานาจงจงอาตักนักลินโคนักขาดิงจ้านักขังนักกันเจ้าตินโคนักขาดิงจ้านักเทียงทราวกันเจ้าตินโคนักขาดิงจ้าจงจันนุนนักกันเจ้าตินโคเจียวนักขาดิงจ้าบอยปากำปะเทียนนังมันโทกันสวดรำเขาตีจงบอยปานัสินาทากันจ้าชนจานจงนักสัลนุ่มหังเอ็นนับตักนักกันโจมทันไลจ้าจงอันมินทั้งทาเขาเสียงเวียลเตหนังมากดชงกันอินชันยิสุคริเมนทากันจำกันปะเทียนปะเทียนสวากาลมอีจานักเป็ดดูเรียนจวนตัวนี้ลักษณะการลงทุนฉันที่มีข่าวเป็นชิมดากดูมาลาเหถ้าเด็กก็จ้องมันเล่าแรกกับไปน้องชอบจะจิสุคริมินตินไทยเป็นเจ้าก็เชื่อมที่มีข่าวเป็นส่งดากดูคริสต์มาสส่งลุยที่มีใบป้าส่งป้านักรักไปไล่คงเบาเชื่อมาหิ้งชนที่ลงอาเธอลงมาเล่Jerman in Shanghai Papan ting ni ron on chan na lai e Twani lo min zai le dorem jiao na Ser mi tu biar di na ni Nen chung a di nak le rim nak leng se Kan kham tu boy a chuak changเลยกันนี่ล้มตักดูจริงอ่ะถ้าเที่ยงกันไทยอีสานตัวไงทุกคนดีรักษาบ่อยปานี่ทอกันชั่วเปียกเสดูจริงจานอะไรเห็นคนนี้ควรรำรักชุมขาดดีรักษากันจำเอาหนักต้องให้บ่อยปานี่กันไทยเปียกเองควรรำเลยรำชงรำแรงมีกันดีรักษาบ่อยปานี่ทอกันชั่วเปียกเขาเสที่ตุจานเจ้านูบูกันนูเลยสินินทะเลสักนักจานนำบัลลังนักสิไลขาดีที่ก็ขันเมนเทนิโซโลสักนักจานนั่นเป็นท่านเดลัย
ลมนางน้ำนางได้นางนั้นจุมาตรงดีเขาเสียฮิลาเดฮิปปารองนี่อาจารย์มีสีสุขารนาจารงอ่ะเงยเช่นนางหิมดูสทำเสตินอาจารย์มีสิทธาจังไรที่นี่กันส่งนะกันพอลำมีคริสต์มาสนี้ส่งลอยกันพร้อมทานเจ้าจะเลือนนี้ลูนี้อัมริลาโลหอยกอมตัดหน้าเฮคริสต์มาสในสงพันจีกันจินโลจะเลียนนี้เลียมรีคาโลหอยกอมตัวเชี่ยวขัดหน้าจูริซุนมัวเลียมจังหากันจินโลนี่เห็นจูเบาจังหามิดคำนั้นจังเอคริสต์มาสกันหุ่งพักจูนั้นเราพอเตลินกันวันปีเปอูคริสต์มาสกันหุ่งพักจูทุ่งกลิ่งอินส่งเราชวนรอดุมเล่คุกที่รอยหอยหน้าเฮรวมไทยมาให้เล่นเลี้ยวจันทร์คำเล่นไม่ดูเวทเท่าไรดวงดังเล่นไม่ดูเวทเท่าไรดวงดังเล่นไม่ดูเวทเท่าไรดวงดังBapak Yesus panajat Yesus. กันจานกำบันเปกโคลาอีตุตนะเฉลิมสักนักอันเสโซโลสักนักอันเสจานในกำพันเปียกตูจุงอาลงลมนักตั้มปีกันไงอีกำปุ่มเฮอันนี้ไหนที่เราไม่เห็นจะนี่ก็เลยนี่ง่ะบอยไปทำชัดนี่ที่สิบเอาเลยจานเลยเที่ยงใครกายกันทุนอะไรบอยปากันทำชัดคนอะไรอีเขาโป๊ะขลุ่นสาวเป็นนักเต่าโกสิติขาเขาเลยโน่นนะอีตุจานจุดตุจิงะทองฟ้าชิมตุนี่ไปวันจังอาทิตย์มีวันเรล่าอีขาดีติกะมีนาอุคำฟ้าเลยนี่เฉลิมสักนักเป็นจานอันมันหลากหลายอีขาดีติกะขันสามมันหนักเลยเลยจานมาดูนิ่งอินตุจิงทองฟ้าชิมตุนี่จานกันเตะก็หลาย เสียงเร็วนักกันไงสัตว์ไล่ถูสินจานะกันดีรักเสียงชมจุดงะกายชิมมีประคัดนักมาไทยทองชาดัลขัดนักกันเร็วสงสารมีสกาวนาเดนคริสต์มาสจานขบันซีเบจ่าขันขบันเร็วทานเด็กเกาไลจางกุลจางหิและจางกุลจางทุนนะบอยปานิโปรเฟตกาอิงาคุสุภาบอยไลอีพระปาอชินไลอีอามินจูอิมนูเอลสไลที่อชิมีอตินาหาจาอาฮีทิลเบียลเตอันหุมฮิอซีอิมนูเอลที่สุปเทียนกันสินาตินาอซีอิมนูเอลที่สุปเทียนกันสินาตินาอซีจนกลายเป็นกันเรียกทานได้ลูกกระทองท้าดาเรียดนะจางสมทุนจางเรียดนาการกระเรไลคดเชียนี้อันชั่วตักจังมีปานิคันจีสุจโนลอีนัสินากัลเวกามินตีสมันเซโลจีสุนี่อดอนอีอินาปตุงโลปะเทียนนี่นะจ๊ะตัวมีตุขบัดชิมหาเดียตีมีปาจุกสงะคันอาจอกอาจารย์จีสุนี่ตัวมีขาชิมหาจะเทียมกันดีรักษาบอยปานิโทกันสวบยากัลเซDi
กนี่เสียกันเงียเสียนี่เสียสำนักเสียเราตัวผู้มาจนกันลมนี่เสียที่ตรงนี้เห็นทิลตัดปีนั้นนุนนักเดียชิมเจียวเท่าไรเดียวก็รู้ว่านี่กันเดียวคนก็สันติกาโอ้มีนงเฮไอลมจังดึงสงกันรักเสียเราอีให้เชื่อจังดึงสงกันรักเสียเราอีจานขตาสึงกันไงเสียไรจานขตาสึงกันในรวมไรจู่จ่าสึงอภิปีมีจุนี่เห็นกันจานพันเทียมเนี่ยสเกาตีให้กันชิมดวงอุ้งไงมีสิจู่จ่าจุนี่เห็นกันจานตีเห็นพันเทียมมีสิดูขส่วนเจียวนาวสิล้อตีขบันชิมกระดูกมีสิตูสิงจานที่เกมาทองชิมกบันสิลุงลบหนักและเบสแฮร์ชิมหนักและซาร์มอนข้าจันเตเกาลาแล้วก็ดูมีเป่าข้ากบันชิมเกาลาและใจที่เป่าฮิรัวฉันหนักแค่ข้าอาขินจนผ่าดำและตูสิงซองข้ารักซ้อมบันกันเป้เถาะมาและอาขผ่านเบตีฮามาติรัวฉันหนักแค่กันข้าจนอินสมสริเรียลแค่ฮักเราจะตัวเดียมีเราจูจ่าจนก็ดูเป่าก็ชิมนั่นแหละอัดดอกหนักให้ชิมโคตรเดียชิมมีก็จะทัดกันหนักสเปรย์ทางที่รัวฉันนักแค่นั่งไงอ่ะจนสาวเราขึ้นแล้วไทยเด็กเขาละจู่จ่าจนรัวฉันนักแค่ลงสาวเด่นรักทางทางสิโลแต่ตาคิดลูกขวดจานทำเรียวจานน่ะขวดอะไรมีที่รำดังมีอุลนามีเห็นสักอุบักกันเสียโจมบักกันเสียจุลกาจุนี่เห็นมีจานน่ะเห็นดวนไทยเด็กสงขลาโดดทานุและป่าสงนี่อันสงขลารับดึงมีบ่มฉันดึงมีตั้งปีละกะขวดผู้ชาควรรำเตะขีพาบุเตนกันโดดเร่ไงเชื่อโซวาตัมปีดีอินที่มันตกินกันบอยปาจิสุขริสวดซ้ำตัวนั้นกันโดนเปียกกันเห็นกันอารมณ์ตกถึงทันกันอารมณ์ตกปีเห็นอะปีดิ้งสองที่กันไทยเล่ากันอารมณ์ถึงทันแค่สินี่เห็นนิจานที่อันมาสงครามเรียกขวบปีที่อาการปุ่มคมสินี่เห็นนิจานที่กันบอยปาจิสุขริสวดให้ลงล้มเตนกันพันโคมีอันมาสงครามทองนั่นเสียดวนไทยปาเตสงครามดิบลักสงสงะกันอารมณ์ตัวอีบอยปาตูเนี่ยได้ตับปีนขัดสวนักให้ลำช่วยชินเรามังกรหาเศรษฐีสงฆ์เหตุการณ์มุนเตนลงรบหนักมันชิมกันดูจนอันชิมลังมังเป็นตัวเตนกาดังหุ่นดังมีอุลนาเบียร์เดนั่นคริพาบูเจียวนั่นสงฆ์เจียวสวดตากเตนกูฉะคนละมาคริสต์มาสอาการพันธีมีเบียร์เตนันดีลักสงฆ์กันลมตัวนี่นั่นตัวสำนักที่คริสต์มาสที่มีทองฐานนั่นชิมเราสงฆ์กูฉะนั่นทองหลับมีให้คริสต์มาสเทศสังเกาคริสต์มาสที่มีจมาจานุนเสเรามีดังใจนุ่นเปกเทนค่ะเสลนี่เห็นเนี่ยการดังพุ่งดังมีอุลนาบิพายกันพุ่งมีเดียร์เดินหากันลมตกขันกันลมตัวนั่นดีนักบอยปาตุนิชัดสวยเปียกันหาเศรษฐีสองใครกาพุ่งเดินวันชิมค่ากับวันดุมีสิมตัวสิงสารสก็เห็นปันเปียทานหรือกระดูมีจุ่มนี่ขัดนิสานกันนะผมมาทองขัดชิมตัวนี่ขันไปบวนเจ้ามีจะโหลดดอกเต้ขัดสวดตาลักษณะอันหัวมีทองแขนสวักแล้วทองมีนี่ขึ้นบวนนั้นเจ้าต้นกันหัวเร็วเร่นทองขันทองเดียดตีละและตีละอันหูละเดียดดึงเร็วเร่นทองละกะขันไก่มาให้ปักขัดนักก็สติขัดไถ่กันกันดุมีนาเสก็ห้องเดียดจังไปอามานี่จนไปบวนนี่นะชิมนาเต้นกันรักเชียดูโหชัดนักเตี้ยผีเด็กขัดไหลเข้าเรากันรักเชียดูโหชันนักเตี้ยป่วยอุดเซ็ตปักกี้กันรักเชียดูโหชันนักเตี้ยอันไม่รู้เด็กเขาจุดจะได้ด่าสิดิสักทีสักเชียมอันโดยพิกะมีรัลเชียนี่สักเชียมนี่อันโดยบักลักตัวอารัลทามีหุยเชียมบักมีไม่ทัลตัวเชียมบักมีสางานบักเรามีแค่ตัวสักเชียมอาทางตักมีซาบีนี่อันที่มีแค่อันโดยและอารัลทามีหลอกนี่สักเชียมกันโดยน้ำโซ่ชาปาแต่หักเสียตีสนาเดนชิมนุ่งอปีเสสักเชียมโดยเชียมเดียบป่วยอุทธากันหลักกินเสหายได้ก็กันชิมกันก็ละมาแล้วฟังเรื่องกันสิต่อละไปอะไรหลักเราต้องหนักสบายอามาเราบ้างเนี่ยสารขัดหนักขัดสู้นั่นชิมนุ่งสถาไปเจียจ้างหัวคุณทางสองสารขัดหนักจะจ้างกันเถียทำบักคันของชิมปัสสาวะเจียเฟ่ที่หนึ่งค่ะไปเราคุณเจียที่เขาสั่งเสร็จที่ค่ะไทยตอนหนักก็มันตัวตาดูมิเซ่มันหนักกันลมตุ๊กลมหนักอย่างนี้ประคัตเตกันชิมาตุนตามกินหาเราเสพเสโลดูชนนี่จานคริสต์มาสอาการตัวเปียกดูสงครามเหตุการณ์มุนา
โชระบานชวนให้เตดีมันน่าเสียโลโชจากนักเบี้ยเตียนคำกินเข็ดแค่เตียนท้าวันอะไรตู้กายที่มีส่งเตะส่งค้างกองละกับบินเดียกับตู้จูคริสต์มาสป่วยลำทาลำไหนอาการโฉมที่ตู้นั่นดีรักสงฆ์แล้วผู้ชักควรมีดีรักลุงหลวงเตียนไปเทียนทางทัดตู้นั่นดีรักสงฆ์กันหลวงชุมคันที่ข้าดอกนักดีกะไปแซ่เลยลงลบหนักแท้ก็มคันกับบัญชีการดุมีสิเล่กันทองทะเบียนสงฆ์กันทองดุไลมีตัวสิงจานที่กันชิมมาสากันตัวเป็นกำปุ่มจานทรงจะกันสาวป้าสัมพันธ์เสโลคริสต์มาสจะดีซิมบักในคนเล่นงานกับกำทำเปียงนี้สิดูส่วนไอเดียมทิ้งจนกันดูเล่นสว่างกันกำหูทำดินมีข้าสบายที่เราและหลงเศร้าเด็กขันรักทุกข์หาสิทธิค่าสมทานแขกกับบันอื่นดูมีหาสิและดูส่วนนี้จานาเห็นมาไพ่ทองถัดสว่างกันเรียมีจูงักนู้นพระอาทิตย์ได้อาทิตย์มีพาจูงักอินเนอร์ที่สลายอินเนอร์ที่สุภาพเทียนกันสินะที่นักสิที่มีคริสต์มาสเพราะว่าถึงกันรักเรียนมีสิจู่ๆอีมนุษย์ที่มีจงคริสต์มาสเทศกาลเบียกนักดังตั้งปีเล่เบียกนักดังนี้เห็นจนเป็นเทียนที่อันมานี่อันโกลดูโกลเบียกนักที่หาสองที่เป็นเทียนอันโกลได้นักอันโกลอันที่เกฐานซับอีเป็นเทียนที่อันโกลอันมาไม่นุ่งนี่เป็นเทียนขันรักโกลพี่พามีเบียกนักดังแห่กันนะโลเราหนักเตจูนี่เห็นนี่เป็นตุกี้เบียกนักดังนี้จนอันมานี่เป็นเทียนอันรักโกลนาเตอินกันนี่จะอามาเป็นเทียนตัวนี้กันมาขารักกันโกลกันเป็นเทียนมินเทียงทั้งทาเขาเสเป็นเทียนนี่อากันโกลเป็นเทียนนี่อากันกันเป็นเทียนนี่อากันครับจู่ๆเบียกนักดังแห่กันนะดันนักสิกันมานี่โกลหาวเราอินกันกล่าวที่พันกันนะไทยแล้วโกลหาวกันเสียดีพันกันนะไทยแล้วขับหาวกันเสียดีพันกันรักไอ้ไทยเราเรียวจานะกันอามาเป็นเทียนเราวิบักนี่ขันอากันโกลอีมินุงสีนะมินุงขวสีนะมินุงสีนะก็เอาหันจังอีงาคุเที่ยงเมริก็ชงมินุงสีนะกันเอาห้องสวกอีนี่เห็นนี่จานะนังมาละไก่มาใจเดียทัวเดียที่พัดไอไทยเรามีมินุงหากันอามาเป็นตุกสิ่งอารักันโกลนักค่ะเบียกนักดังแหกันโลเรานักเบียกนักดังแหกันดันนะมีการทำมีทดสอบคนกันรักสีนักสิแล้วจู่ๆอิมโนเอลที่มีจุกันหัวเลยจังหวัดทองขากันไทยบัดเทียนกันศิลาตีขาสเกาบัดเทียนกันศิลาตีสิติกาบัดเทียนกันศิลาตีมีจูกันนักเพราะว่าบัดเทียนเขาตีนักเขียเสียขัดกันชิมเสียจงอินชงกันจงว่าบัดเทียนกันศิลาอินเลี้ยงกันจงว่าบัดเทียนกันศิลากูชากูชงกันจงว่าบัดเทียนกันศิลานี้กูชาคนเลี้ยงกันบัดสวดจงว่าบัดเทียนกันศิลาตีนักเขียเสียกันนักเพราะว่าอาการปีตูอิมเนเอลบัดเทียนเสียอัมสตรองที่มีอาทิตย์ข้าพเจ้าร่างกายมันสบิที่มีปานนี่คืออาชิมมิจุมจีสุคริเฮงหักชาเตอสนาเตอินมีเนชตระดูเรามีสิทธิ์มีลุงพาตระดูเรามีสิทธิ์มีขมวลเผาอันบุ่มตระขาเสียงเราตุปาสิทธิ์มีขรวดจำที่หันอันบุ่มดึงสองขาดูเรามีปาสิทธิ์จีสุคริจะมีนี่ห้างนักลงระไทยนักอันเป็นดึงมีและเที่ยวริพอรินอันบุ่มดึงมีขาเสียงเรามีปาสิจีสุคริจะโจโรไอนักวางซุงอาหงสวยบ้านลำซุงอาทิตย์อย่างไรอามาจ่าจานคัดเต้มันนุ่งเรามีจ่าลองเตอนุ่งมีสิโดดมีอุลนามฮะนี่เห็นนี่จ่าละเห็นให้ชิมกันอีจูจีสุคริจูเบคแฮมโจโรไอนักวางอาหงสวยกัลบริกางอาทิตย์อย่างไรอามาจ่าจานคัดเต้มันนุ่งเรามีจ่าลองเตอนุ่งมีสิจู่ๆนี่เห็นคริสต์มาสนี่อ่อนอีปุดมีคริสต์มาสอมูรูตักเตะเห็นใจด่าสิที่ข้ากันบันรัวชีดงะกับบันดุมีสิอินแล้วเราทานแล้วรุ่มมีสิเฮียทาโชลบาตัมปีอะไรมีโชลบาอารมณ์มีสิเฮียทาโชลบาตัมปีแล้วรุ่มอาเซียจูนมีเบียกดึงตัมปีนั่งไงเฮียทาเบเกาเนี่ยอินเราทาข้าอัฐอาเซียจูนมีเนี่ยอันถักจำเปล่าพันดิ่งรักอินเราทาคันนั่งไงเบเกาอาเซียจูนจูรุ่มนักสองเสือทามีเสียสังเกตว่านี่เห็นนี่จ้านะเห็นรุ่มนักละก็ใจอินดารุ่มหาเสตีปัจจัยเนี่ยอาการดูมีสิที่เสียจูนนุ่นชอมมินรุ่มนักอะไรที่สิบอยปาเนี่ยอาการดูกันมีเสียโดดนักเนี่ยรุ่มมีสิบอยปาเนี่ยอาการดูอยากมีเสียจุดตุคริสต์มาสเนี่ยอาการปีนี้ชื่อก็ขัดสองเสียนี่เห็นเนี่ยโดดนักกันรุ่มโมกันอินเราจะสาเขาฮีโชลบากันสาเขาฮีชิมเรียละกัน
กันซาเกาฮีเป็กนัเชนสงะกันภาษาเมียนเกาหลีฮีอาสนาเดนโดดนักอารมณ์มีกันสมอมีนุนวัชรนักอารมณ์มีกันสมอจีสุครินี่จุนนี่เห็นนี่จานะเห็นอันนั้นอาการชมฮีกันมาจ้าสินดีลักอเปกฮีกันมาจ้าอันยังบิ๊กมีโจโรไอนักวางไอทีมฮีป้าสิวันอัดทุกเดือนทางเดียวแต่อาเซียนประธานทุกเดือนเดียวแต่อักกัลตากิโดคนนี้เห็นเนี่ยโจโรไอนักวางอารักทีมฮีนั่งมาละใครมาจ้านี่เห็นกันนี่กันดูนะเห็นแต่คริสต์มาสนี่ใส่สุดดาอาการหูสักอีคริสต์มาสกันหันนักนี่กันดูนะทิลประคัตเตอร์ทวนเข็นนนนักอาการเงยตร์โมดีค่ะดูถึงนี่จานจงเห็นปันรัวดีง่ายเห็นกับปันดุง่ายง่ายเนี่ยเสียชงอ่ะคำพูดมีจูบอยไปข้างเชียงซ้ายอ่อนข้างหาจนเดียวที่กินนุ่งเดียวเด็กขันเหล่าดิลายเดียวจังเขียนแล้วโจสงข้าอันจงกีฬาที่โจเช่นใดแล้วตัวข้าสองข้ารู้แล้วไอ้กีฬาที่โจฮักเชียร์รู้แล้วสองเล่นเดียนจะกีฬาที่โจกันที่หนูอีบ้านจงขวากันประกายหนักหนึ่งจ่าเสร็จแล้วจีสุคริสนี่เห็นนะเอาความพุทธมีจูใจอ่อนกลางเถียงปะเถียงกลางอะที่นุ่งใส่มันที่เราหนักรำข้าโดนี่เห็นนะจีสุคริสเนี่ยรักหลักปีจังมีสิจูนี่เห็นเนี่ยกันเห็นนุ่งรำมาเห็นตูฟ้านี่โรไอเขาโมเช่นใดนี่โรไอเขาโมฮักเชียร์รู้ค่ะกันเห็นนุ่งรำมาเล่นเดียนะจะที่เขาตักโมคริสต์มาสกันหันนักสองวันจูปุ่มปากเจียวกันหนุนนักจามป่วยกันตัวไอเดียกันนักอะไรดิงอ่ะอาเบกีมีสิอาเชียนได้ตักปีขาดเดียวอาตูผ้าตักขาดเดียวโดดมิวละนางฮะกัดเทียนนุ่งเชียนได้บรรทุกกันอาบัวระทางมีค่ะคริสต์มาสกันหันนักนี้จูกัดเทียนนุ่งเชียนได้บรรทุกกันอาบัวระทางมีจงอ่ะโจนี่พระจีเอาห้องไอขวาจึงจะจบคริสต์มาสสุดลำเสียทิ้งนุ่งอ่ะที่เราโรยไอเขาเราเมียนริโมคริสต์มาสกุมโซมากำพังจังกุมโซมลีกำพังจังฮีนัดทิ้งนุ่งรำมันให้นุ่งให้ป้าอาคุมเราเมียนริสวลโมนัดทิ้งนุ่งรำมาคันให้รำนอนเรามีนะให้ผู้วามเรามีอาคุมเราเมียนสวลโมคริสต์มาสกันงานสวลอะไรฮีคริสต์มาสนี่อารักรักที่มีจูโดดนะเร่มนะถ้าเขาจะประคับอีกแค่เทียมนะตัวอีดอกนักลงทุนลุ่งรัวเดินการพันที่คริสต์มาสนี่อะไรแบบนี้เจอสิปัจเจียนจางเทียงอ่ะที่นุ่งใจมันอมเดรัยเรานักดึงค่ะนี่เห็นกันหนุนหนักกันถึงดงรำมากันหลังแต่อาหารอีกันโจรอาหารอีจูรำชัวนี่ขัดตรงนี้ขัดตรงนุ่นหนักกันโจรค่ะอะไรแค่นี้สิทิ้งหวยมีนักะทิ้งหวยมีสนะมิสเซนรีอัตวันมีปาปะคัดรักอีกจูอันนี้ข้าจูกับบังเที่ยวฟ้าแรกกันดีส่งกับชิมส่วนละคันมินเราเป็นกับบังชิมก็หลายจูมิทิ้งหวยสนะทองทามิสเซนรีอัตวันมีปามิสเซนอัตวันมีปามิสเซนรีปานี่จุนทองทาชิมมาเห็นอัปกาลิทองทาชิมปาวาหินอูเลนาวฮาเดี๋ยวเห็นอัทอแบ่งตีเสียทองทาอับชิมบอกว่าขันอูเลนาวฮาเดี๋ยวอัทอแบ่งอีอันนักถึงทองทาจะอับชิมอีจานสาวโนนตีเสียจานสาวโนนหัวขันไว้ขัดจูทองขัดชิมดิ่งอันนักขันอับเดียร์ทานอีจูทองขัดชิมดิ่งอับเดียร์ถึงอับดีมีจูไว้ดังอูเลนาวฮาเดี๋ยวอัทอตัวมีค่ะจูนี่อัทอมีจูโมกัดชิมหุ่นหอยฮะเดี๋ยวอัทอตีเสียโมกัดทิ้งหวยนะที่อัฐกติกาจนทิ้งหวยมีเดียเด็กค่ะอันครัวฮับดิอันบันเจ้าติกาโอ้ปุยดังอ่ะจนทองถาอันสิมาอูเลนางหาที่อัฐตนมีที่ดูสุนนี่อ่ะโมกัดทิ้งหวยนะที่อัฐมีที่จูกันทิ้งหวยโซดนาให้ไปกันชนเกาจังฮีอันที่อันเงยเชียตกปีเสียอันเงยเชียตกปีกันมารัวงากันมาอากันโดดตกรัวงาที่ทุกคนโซดนักอัจฉริยะฟูมีอัจฉริยะเดจังเหตุที่อันเงยเชียตกปีเสียจูเลียวจุนทุกการหัวหน้าเรียนรวนตูดังนี้อันบันเทติกาจุนจูปาสินะจุนอันรักราอีเรียนรวนตูดังนี้อันที่มีจูโปรเฟตเอลายซาบีเอเลซาสินะรักเปียกมีปวนกับห้องกัมเบเบโลที่อันรักฮัลที่เสียเลจูมิสเซนรีปานิจุนอะไรมีหาจูไกมานี่จุนโปรเฟตเอลายซานี่เอเลซาสินะรักเปียกมีปวนเบ
กันตุขาเปียกดินกันไงฮาเราที่อารักที่จูติกาอันเล่มีจูใจดาสีที่เสียสุดนี่เห็นนี่จานักกันโดดนักโดดนักสังตักนักกันโดดนักสิจูจ่าจุนเอลาซานี่เอลาซาสินะเปียกมีพวนดันตุกนักไงเราส่งอ่ะทิ้งคุยสุกบินพวนรักกันเป้ที่อันดีที่สุดก็ให้ทิ้งดูมีสะดวกดีอุลนาฮะนี่เห็นนี่จานะส่วนนักส่งอาชีพเขาดิ่งมีส่วนนักส่งอาชีพเขาดิ่งมีส่งจาฉันนักคนนักบักเขาดิ่งมีค่ะนี่เห็นนี่อ่ะพวนนี่โดดนักพวนนี่นักกันคุยเรื่องนักพวนนี่นักกันคุยอาการโกลีนี่เห็นนี่จานะส่งจาอาชีพดิ่งมีค่ะส่งจานุนนักละมาอาการโกลีอาพวนรู้อาการคุยดูฮีอีมนุษย์เอลปะเทียนอาส่งจาเรื่องกันสินะปะเทียนสุดสิจูปะเทียนจุดเห็นกันสินะเห็นจูจาจนลูกกะทองท่าจังหวะก็เรียนมีค่ะคุเชียนี่อันตัวมีปากข้าจีสุนี่ดำตาจูดำตาเลยอันตัวจีสุรัดดิกาข้าจีสุสินะอาเบกันแล้วทุกคุเชียนี่อันสวดตากมีปานี่จูจีสุนั่นสินะกันจุดเด็กเอาได้นั่งมาสินะกันเด็กเอานิ่งที่อาบติดิกาจีสุนี่อะไรมีจูก็สินะราคาที่ก็สินะราคาบักกันโลนัดจงว่าประเทศเนี่ยตัวมีทิลตูฮีนี่อินาคันก็ตุงโลนัดจงว่าประเทศเนี่ยตัวมีทิลตูฮีนัดชงข่าวสินะคันก็ชิมอดีอาก็การเลี้ยงขวดจงว่าประเทศเนี่ยอันชั่วตากมีปานี่จนจีสุครินี่ประเทศเนี่ยจงว่าตัวมีทิลข่าวประชิมจูจ่าจนตัวชุนนี่จานะเห็นชิมกระดูกมีจูนี่เห็นนี่จานะเห็นนี่จงเตอินตัวละคริสต์มาสกันพันเสียจุนนี่จงเตอินกันหลดติกะคริสต์มาสลาวิลาตัวนให้ป้าที่คริสต์มาสอาการตัวเปียกันตีตัวนให้ป้าตัวมีชงรองคริสต์มาสกันพันเสียจูนจีสุครินี่อาการโกลนะจีสุครินี่โจรไอ้นักวงไอ้ทิมนักสุดลำไงเดรัยเราจูจ่าจนโดดมีอุลนาวฮะอีมนุษย์เอลปะเทียนจะกันสินะปีนักเสคอยกามหุ่นปะวะปะเทียนเนี่ยอาการปีที่ข้างหาวสิโลคริสต์มาสที่กันสงครามทบทันหาวสิที่เฮสมกันตุนี้นะคนกลางเราเนี่ยคริสต์มาสทันโคตุกเสโดดมีอุลนาวถ้าไก่มาทอกเองไก่มาส่งกันเสนี่เห็นนี่จานะพานั้นพันง่ายเทียมเขาเรามีปะเทียนนะทั้งถัดเขามีตั้มปีกันว่าแล้วจังหวะลุงอาสาวเขาเรามีจังหวะลุงสาวเขามีตั้มปีกันเขานับปีละง่ายเทียมเขาเรามีง่ายเทียมเขาตุกมีเรามีตั้มปีกันเขามาคีพาผู้สอบปะเทียนทั้งถัดเขาเราแล้วงาปะเทียนนะทั้งถัดเขาตุกมีบรรทุกมีตั้มปีกันจูจ่าจนกันชงขาได้หล่นตาออกชาเรากันควรแล้วกันรำหล่นตาออกชาเรานังมะนายไก่มาหล่นยิ่งมีดังจ่านุ่นออกชาเราจูจ่าจนคนเชียเนี่ยตัวมีป่าส่งจีสุจุดชาตุกเอาแต่อาชนาเตนจีสุเนี่ยเดี๋ยวว่าอร่อยมีจูอามาจุดนักชาอินอามาจงว่าอัปเชียเนี่ยตัวมีเถอะชงขาสินะชิมสักกะอับปีเดี๋ยวว่าอร่อยง่ะเนี่ยอินน่ะบัดลงโลปเชียเนี่ยนะจงว่าตัวมีเถอะชาขาบัดชิมที่โดดปีอุลนาวนะนี่เห็นนี่คริสต์มาสกันชงขาเรื่องทอกนาวสิกันชงขาเรื่องกันบรรลัดตากสวนเสียจนกันชงขาระลุงชานนาวสิโลกันชงขาระคริสต์มาสทอกนาวสิกันชงขาเรื่องคริสต์มาสกันทอกเสียจนโดดนักอารมณ์มีกันสักเขาเท่าไรมีนุ่นชอบอนุ่มมีกันสักเขาอารมณ์มีกันสักเขาเท่าไรโดยดนักทิ้งลุงจงอะไรเขามีกันสักไรโดดนักได้นักเริ่มนักค่ะมีจงว่าอะไรเขามีกันสักเท่าไรจูจ่าจนคริสต์มาสกันชงขาลดนี่กันเป็นส่วนเสียจนโดดนักอารมณ์มีนุ่นก็ชอบนักอารมณ์มีกันสิโคนักค่ะกันชงขาเตะคริสต์มาสที่ทอกนาวสิที่มีค่ะตัวสิงจานะกันเชื่อมโคมีเสียโลกันดีรักษาบนการโคกันสวดอยากเขาเสียสิเลยตัวจริงประเทศกันทำทัดนาวจะกันดีเลยครับสังเกตตัวจริงจานะการจะไปเล่นจานตามจริงแต่ในการหลักอยากจู่ๆต้องลงหลักตามปีกันไงลองเสียมีปีกามาทำทัดดีนะถึงคุณป้านั่นดีรับจังหวะลงหลักตามปีกันไงบ่อยพันช่วงนั้นปีกันหาเสียลองเสียเป็นปีกันนะถ้าเต็มพันทุกเราเชื่อมเราอีกการกระจายกันจริงๆอยากรู้กันฝ่ายละจู่ลงหลักตามปีกันไงนี่ตัวจริงอ่ะเรื่องตัวเป็นอดีตดองเตียงดูชวกเราเตะชุดดูกันดีรักสมน้องลงมาตั้มปีกันไงที่ข้าให้ลงมาคำเป็นลังเตอร์ตาปุ่มดีจ้าปุ่มดีเห็นคำเป็นต้องแรงเกี่ยวเจียวอะไรบูทุ่งฟ้าปาสตอดีละข้านาจีก็ดีละบ่อยสิปาเตนะจนหนักคำเป็นไงตาดวกล้าที่ข้าในการช่วยดูในขั้นตอนในการทัดดูมีเสีย
อีตุกกันซาปีกันเดือดลายอีช่วยทางชัดตากันสาลายอีเรื่องเจอช่วยเปลี่ยนอาการเป็นการเปลี่ยนอะไรที่การหัวนาคายินแต่เที่ยงอินบอยปาทั้งตะกี้อดีตเที่ยงอินบอยปาสินาทาจังอาลาตูประเทศโดดมีสนุสปานันดีลักษณะกันปาประเทศนั้นโดดนากันบอยปาจิสุครีเวลเล่เที่ยงคาราวปีนักได้นักงำนักจะตัวเลซงซาดังเลยมันจากจิงเกาเซค่ะลูกตัวตุ้มต่อตู้มาตัวก็เสนาจีเจรูซาเล็มลุงร้อนเลยโมสุนปานเราเที่ยงสังชัวนาวินเลยนุ่นจองอินเบเทร้อนกว่าเลยมองจอรุ่นปานินนาวตาเชียรินฟ้าบางลิเฮนชัวพันดีเอเดนปาราวัจยาตอร์ทาเนอันดีกันตันที่เอกันลมที่ไหลบันบังปาโรคุณสุจุงไงแถมรังวันลูกคู่จองห้องจางlevel lay rala jam tiarem nak mang boy pasum kunsu digim nun alom na bar he hungkan leno risum aliam sen pingu naw ni hin tu e mitha antuang chung khal ting in Bethlehem par kan tan la yau kha khát chuê ram liên trong in lên nào lên hà gan ruộng bao ai chẳng han cái sung lôi căn chính thì lâu căn căn kia căn lom kia lại van vang quạt lô cuốn chu từng ngày thêm răng quan lưu khu dòng hong giang si và để bên lấy ra giang chia đem nắng boy pasum kunsu dikip nun alom na par he hungkan leno chung ban na chuak dai rel ar fi mi fin pathum tha ruai chuang dang aleng sem yi ule nau do tin ha mang boy xem nào to in ae kan phơi chiều lo tharau mi tin hu khâu ding in kan tan ye kan lom ki lai ban bang par no sun ngày nem rang quan lu khu zong hong jang si man le balai ra la chang chia dem nak mang boy pasung kim nun alom na bar he hungkan leno ban bi an zai chung chin bana pathian thang tha tin kum ko se adot min ha len na lei a rem le a chang se
mang boy di su pek mi dot na war dan ru chu kan tan tie kan lom ti lai ban bang ban lo kun su sun ngai them rang quan lu khu do hong za mo si ba le ba lai ra chang chia em nak mang boy fa sung kun su bikim kun an lom na ba he hung kan leng lo Tầm phía vừa
จานซึ่งรอยังเป็นปีลำกันช่วยดูกำปะเทียมหายสิบิกะกำปะเทียมมินทั้งทันก็เสตุจานในการมุนารักช่วงมีจุ่มตูนั่นดีละคริสต์มาสเนี่ยช่วงปีมีนางงามลุ่งลมหนักในนักจะช่วงนี้ดีละจังหวะทำตรงก็เสตุกุมคริสต์มาสเทเลยตินดักกันชุดกันเดียวละเตียลุงระไทยตะตักกันอุ่นนะกำบาเลยกันชุดกันเดียวนะแล้วกำบอกเจียวนะจนตุกุมที่บรรทุกส่งลอยตะตักอินปะเทียนกันทั้งชัดเข้าไหลที่ฮีกันรักรัวชิมเราเสม็ดเสเราปะเทียนโดดหนักและเบียร์รวงจานนี้จานถุงชงกันในปุ่มนะดูชุดเด็ดหลักปะเทียนในกำเวนนั่นดีหลักปะเทียนเด็กส่วนนักเป็นคนหาเสสิเลตุจานนี้กำจานที่วุ่นปะจาคันกำจานช่วงกำบุญลุจงอะไรจะเที่ยงปะคเตนกำปุ่มช่วยตูดิงะจะเที่ยงปัดเงินเรียลตาไลลูกงานเป็นนี้อำเฮให้ถุงกาเดใครตั้งเรียลไลจุจ้าจุนวันจุงรัลกับบุงานปีจูวันจุงศิลาคันอันรุนลังอีปะเทียนคาลาอินอันทั้งทัดอาสร้างบิกวานะเขียนปะเทียนจูสุมปานักมุกเอาเสจุนอดดมีนหานักวลัยเร่มนักเกาเสเตียอันตีจะเที่ยงกันดีละกระเทียนเนี่ยทำสักช่วงนักกันแปะเปียกโตเสตุจานจานะนางมาเล็กไก่บานีกระเทียนเนี่ยสุ่งลอยจะตักกินทั้งขัดนิ่งกันสิวันจุงรากับบุงันปีเมนสุ่งลอยจะตักกินกระเทียนอันทั้งขัดสินางมะนี่เนียนางมานี่และไก่มานี่สุ่งลอยจะตักกินตุจานจานะทั้งขัดนาเสตีมีใครกำเห็นส้มกันดูนะสิเล่กันจานชุ่งว่ากันหลุดจนไล่ประตูสุกันจานกันปลอกเรียนเวียนเตะกูอัลชุนนี้กระเทียนเสนันกันเปียกหน้าจานตาริไลฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลู
ทียมบอยปามันสดีกันมีเทียมทางสเขาเสบอยปากันอารมณ์ตุกแห่งเซนกันปอกกำมัดที่อ๋อพระธาตุอุ้มเขาไหนนี่เห็นชุดนะจ๊ะกันทางชั้นนักศึกษาบอยปาอากาศหลักกันตอนนี้นักศึกษาบอยปาที่ละรสกันไอ้นักจงอาบอยปานักการมีได้แต่เห็นจานทากันมันปีน่ะประธานซาจงอาบันตกเป็นบอยปาทารินนักมากันทางชั้นครบปีน่ะบอยปากันจานก็ประเภทชงอากันดูจังละเหตุชงลองบอยปานักเที่ยวกันนะบอยปาถ้าสาธุเสร็จถ้าจำตูน่าสนาเสร็จท้องชัดเจนตูวลาคาเลนองเยอะเทียบฟังผู้เชี่ยวชาญบอกอีกาลามีกันซาพิเศษชงข้าเสร็จเฮียกันตัวเปียกนี้ยูเอฟีนี้น่าจะเสร็จบอยปากันจะเห็นบอยปาชอบนักนั้นที่กันไงคนนักการนังตัวนี้เขาเที่ยงทิ้งปุ่มปากเจียวกันหนึ่งเห็นบอยปากันเสียเสียงเขากันใจกันนุนนับเสียงอาบนี้อากันคำดูสิสุขริมินทำจับกันแบบเทียนคำจำเปียกตู้จงมาลมๆนักดำพีกันไงสิเลกันจานคำเปียกทันไหลตู้เจออัดลังเปลบอยเป็นนี้ทานทองขาวเป็นคนนักสลายจู่ๆดีละจังกาเตจนัดชงขาวไหลสีจงจนสีฟ้าบูเลยในสีจงเบียร์ชิงกระดูกมีเพี้ยเตะขับจานน้ำวนหลักทันเทไรกันซาเตะลมๆจะไปแบ่งบุญกระสมเท่าไรช่วยจานกันเพิ่นได้เจ้าขัดชุ่มขากันจริงเราเจ้าขัดมาจูริสงหัวอันกันเยี่ยมตาเจ้าขัดตัวกันว่าอันเยี่ยมชุ่มขากันจริงMerry Christmas ni ahinสุ่งขลังก็มันอัดตามภาษาไล่มาคันเสียหายมีอนุมาจนนั้นหัวเดียวว่าคันจานอันบนหลักฐานตีไล่ที่มีรองข้าสุ่งขลังเป็นชิมตากระดูนี้สิตุจานจานเตียงอดอกหนักจานเตียงการทัดสุ่งร้อยอาการผันตัวการเสียนดูกันเป็นเทียนอันนี้เทียงให้ทั้งทัดสเกลเสกันนิลมทุกเชิงขันกันนิลมทุกที่ชิมเราออกเขียขาชิมเรากันดูซองดูเราซองกันดูซองดูเราซองตุจานจานปิ้นหินจนชิมก็ลูกเก่าก็ตีเลี้ยงจงเห็นก็ชิมเขาตีไรแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วทุจานจานะเห็นชิมแล้วเห็นก็เป็นเขาทานชิมแล้วก็นิลมทุกชิ้นทันตีมีฮีบนนอชิมลังเกาหลีอุสิตีมีค่ะก็เป็นชิมดูมีสิความมีคือข้าบูนูละบ่าวให้โดดเบียร์เต้นหาควายเลี้ยงเงินอารามีให้กลมโดดเบียร์เต้นหาอุณาวเบียร์เต้นหานั่นดีละจุ้งเห็นก็นิลมทุกชิ้นทันตีมีค่ะก็เป็นนอชิท่านดูดีมีสิจุนระไทยไงอินalam kitin akan tol sang piak turian akan tol piak tu nan dilak sunga kami nau nan sia khami dilak in pa chak thang nan sia khan nan dilak sunga khan ke lom tuk thing khan nan tua ni re te kha boi pa sum pa nak tua si selo kan ni chung khan ni hin chun dei ti khana hin kan ni cham khau tha lo si man selo ka bun no ri kau lai kan bia mi kan pe thian tu ni khan elesa in chuana in pe kau na se ti mi kha wen chim than ka do kan chim kho to mi chung te a hin an chim du mi chu an chim du mi si ti mi te tu kha a thai piak la ru piak sia tu kha kan thiam ka onen di lak tunga hin kan ni lom tu khun than ti mi te kha toi ten ben chim ka du mi si adang jong ni khan chan an bun pe te la ban ban pe than de lai
กันชิมดิ่งมีให้จูใจต่างให้ชิมดิ่งให้องค์ชิมเล่าตัวช่างคาไลอันที่ฟังเห็นลบหนักเดียเจ้าเเหตุสเปงเขากระเทียมเนี่ยอาการโดดอาการสางพระเล่ตุสารจานเทียงลายเล้มเต็นทั้งทัดนักจานพระกันหันโคมีฮีกระเทียมโดดนักกระจางพระนักทองและสเกากันกระเทียมมีเทียงในทั้งชาเกาเสกันล้มตกในขัดสารในทั้งทัดนักกันอดตุสารจานเทียงตัวเด็กกันทั้งทัดเก้าสู่สงอาลงลมเต็มบวยบาทั้งทัดตุเวียลดีกับสงอาหินกันลมตัวกันชิมน้องกันตุเต็นเห็นตัวเรียนประตวนชมเลยพอโฮลชมมาละไอดินเจียวสีมาละภาษาหนักเจียวเฮสีปาบูเตอินคริพาบูลพจังอาการโดยโซนอาการรวดอีกระเทียนสงโดยอาการนี้คือเป็นตุกเตอินคริสมัติตัวสงลอยอาการตัวเปียกตู้ทวนให้ปากเตสงขับสงไว้เห็นรถหนักเบียดเห็นชิมทานนางมังให้กันดูเก้ากันนี้นี่จนอันจ่าจนตัวโคมีกันในเล่ากันจำโคจานี่ข้าเด็กก็มาจำเปียกหาเจียวเตสเก้าสังหันเซโลคริพาบูสงอันกันโดดพอเดรำสงอันกันโดดเรียนเจียมีจานสงะคริพาบัวโดเปียงมีอันซีพอเดรำโดเปียงมีอันซีตุชนมีจานนะเฮบันตุกเตอินคริสต์มาสมันข้าเตียอาการทันตับตุสงอันมาชงขับเทียมเทียมอันซีอันดีอันเหี่ยวนักเบี้ยเตเห็นในโรงนิสัมเขาหน้าลาวสิโลกระเทียนเนี่ยขึ้นเบียกประชุมหน้าลาวกันอยากมีกระเทียนนี้อันดีอันเหี่ยวนักเบี้ยเตโลนี้อะไรก็สวบานก็สวเฮลัมถอยสงสารกองหน้าเสียโลอันชงขับดีหลักสงตักษาทิ้งลงคราวดำน้ำก็สวปีชิมกองหน้าเสียที่ข้าในการหุ่นเด่นบันชิมกันดูเทียนให้กันจ่ายให้อัชาตุดูสินจานหาก็นุ่งส่งให้ไม่ดำลงไงสกองหน้าเตอินจากสินเดียกุมนักหาบันทูเบสเฮปเตนหาสงอบันชิมที่กาขันเอาก็ให้กันเขียนลงให้ลบนักให้กันรักชิมเชียวกันล้นตุกเชียวกันนุ่งส่งให้บุยปาตุนิกำนักเบสเนาะตรงที่เราคุยลังอ่ะคริสต์มาสจานสงวยสงนุ่นนักกำนักอยากพักทานโคนักพาดินจ้าบุยปาตุนิกำนักจะช่วยให้ลำถอยเกาเสนั่นดีลักจงว่ากันล้มอลัมกิตินรักโจสังเชียวโชบาเบตุนิโชบาลองเป็นหาเสโลแล้วตัวเรือตัวการตัวเราว่าจึงใจพันธามากินเดล้าโชบารักวดมีสงะตามกินคิดกระตินตัวเรือตัวเดียวเดนันดีลักสงะกันล้มตุกีกบันชิงกบันดุกำบวยปาจิสุขีสวดซ้ำตัวเมียชุดนักลักตระหนักอิงจะลักซองแต่เตกันรักอุปมีค่าปุ่มดีอาคันอิสวะข้าเสด็จไล่บวยตั้มเปียเสียเริ่มเราไงมีจูโลกนิ้วและน้ำหาฮิตเป็นตู้ที่เห็นลักซองทรงฮาร์ตินอันรักปุตติกาเห็นไก่มานี่ลักซองกับปุตเก้าไก่ลักซองก็ทิ้งเหล่าที่เขาท่านอิโรยกับบักนาเผาสีที่การคนเตียนโนลกันดุมินาสีอันเอาชัวมานาบักกันชัวชัวมาอีกันกัลมีตินหักที่ในเชียร์ตักสีกุมขัดเทนหักลักซองคุณขัดบักเอาเรารักโจขัดเทนหักรัวตักจึงในเชียร์ง่ายจู่จะนังมันตินเราสงะไก่มาก็ตินเราสงะคันกันลักซองเอาตัวนี้อันเอาวิธานเตค่ะเขาหันชวกแล้วเตอินได้เตียนชุดโคเลยลักซองหาพี่โคเตค่ะรักอิสวมเจียวหาวสิติมีค่ะบอยคลิมินเตียนสร้างพระโนกันดูมีหาสิติจู่ตู่สานะที่การคนละกันลักซองอาคันเอาเปียกตัวดินเตค่ะที่การคนเตียนกันรักเทียนกองท่าเขาพันนี่เอลเล่าเตียนการติงเตียนนั้นรักกันเอาเปียกหนักหลายทรงค่ะสิสุมินเตียนสร้างพระโนกันดูหาอีจู่ลักซองอาคันเอาเปียกตัวดินจุนป้าพุ่นกุงบังป้าบอยกังเลียนป้าบอยชุบิกซุงป้าสร้างเปียกลิงนุ่นโฮมป้านุ่นดงชินนูที่โบราณนูดูชินซุงเมนเตเจียลกูมาชาลีดีซิงไนป้าไมเคิลเสียบอยทองเลียนป้าบัลจงหินป้าโซเซฟป้าเจียลกูเลียนมาเดียลข้านันเป็นสิเกาอีจุนนักสอบอาบันตั้มป้าอีอ้าวหรืออาราวดิ่งเสียขันจุนจ้าเรียกเขาเดี๋ยวมีละสิเขามีขันจุนอบมเตสองขกำบันบ่มป้าเตนหลายอีกันรักสองอดีตจิตจักเตียงเตตุขนูและป้าสองนี้ชุดข้ารักอิสวมเจียงหาวสิติข้าสมสิกบันอินดุมินฮาซิลงลงหนักตั้มที่ตรงไหนลานสละขนมบุโรนะอะไรก็ทราบถึงเรื่องอะไรเยี่ยมถึงแล้วเสร็จแล้วมาละมีเน่าไหลคันทองเป็นท่านก็จะละสงขานไหลค้ามีคำเป็นท่านเตรัวลาขึ้นไปเก้าหนักคันมีเน่าขากันเบาชั้นละมีเน่าขากันริจากันไปช่วยดูกันสติขับเดียร์เราออกชาเราละตัวคริสต์มาสเจอตัวจานหินจังก็ละไทยจิงขันใจกันที่หาดะมามันเด็กกันปุ่มนักสักมีหา
สักเลยค่ะกำปาเลยเดียวขั้นเสียไม่เอาค่ะอาแต่เรามีดังเจออันนุ่มก็นานก็จบไงละไทยจริงเจอกำปาเลยค่ะแต่บักเล่าเต้นไม่เอาหลองเต้นนี้ชัดเวจังสลัดที่ค่ะสลีท้าสละนูละปานี่ค่ะน้ำพาเลยมาค่ะจิงกาตัวเต้นน้ำบรรเทาหน้าละละมาเวียเตะเชยไม่ฝอยเตะเวลาการขึ้นจุงชุดหนักเตะปอดค่ะก็ฟิล์มที่เอาที่ก็ขันตัวเต้นน้ำบรรทุกเราว่าจึงก็จะเช็คขั้นหาละช่วงนี้นั่นสูงส่วนละก็ช่วงขันสูงส่วนละจากขันเบาเล่าเต้นไม่เอาปลาลังบอลไม่เอามาจนอุปาง่ายๆจงสลามีอาปุ่มเปกเขามีค้าไปถอยเดี๋ยววิจารณ์เจอคุณชมงานตั้งไรทองลูกค้าเป็นชัวร์เขาสิเป็นถอยเดี๋ยวคุณที่เราบรรทุกวันตรงข้าอีกก็ถึงกับบรรทุกนาละเราหน้ากำแพงจากขันเรื่องกับบรรทุกนาละที่มีแต่คำชิมก็ดูตามตรงละรัวเสียตัวกันเชียมโกกันนี้ไรยาตามซึ่งเรามีกันต่ำไงแล้วมาลองสิเราอินโฟลปีเตสร้างตัวอามาเมนอัฟฟัดเลยเรียนนะกันในที่ระดับแล้วก็หูมาเลยนะแล้วประคับตัวข้ารัวเสียตัวกับเชียมโกสโลทองประคับเองกับบุญขั้นตาไลเวลากุมถัดจ้ากุมถัดยี่ชุ่มชวนหนักดิ่งจากที่นูบูสมีเป้านี่ขันทิ้งพอขัดเจียวเวียนเบียกอินนะอีซีเบียกอินต่างกันนั่นกันละที่ขับทองกันในท่านนะเสด็จกันจานกันเปท่านใดกันจานชงกันหลุดท่านใดเกี่ยวกับตัวจานนี้ช่วงนี้กันหลักซองใจเห็นปัสตอร์เงินเตียวนี้ถ้าจำนะกับคนไงไล่ช่วยดีจังกาเตจนุงอ่ะเงินดองชิ้นนี้หายเองกระเทียมลงทั้งขอบทั้งก็ได้ฮาเลลูยาชาตุกมีกับบ้านสินะกันรวมนั้นมินเชียมินทั้งชาเสโดดออกจากนิส่วนนักการโดสังขะจากเรานักการสังขะกันส่วนนักระบาดนักบังกันส่งอะไรรู้เสียงเราในชาเลมิดิ้งบังกันนี่นะโจมีบอยบ้ากันนุนักหินเดินในเป็นทุสันจันส่งส่งลอยตกินเอกาคนนั้นมาทั้งชัดโคนักจันชานักการเบียดชันจ้านาโดดนักทุกกันอาสังตุกมีทองนั้นสินะลมนักเบียกันสินะนิ่งเขียงให้ทั้งชาเขาเสียนักมาสินะกันรักทุกมีรักสองเสตีสุดนักเฮปะขัดสินะอีเบียกเดมินบอยบ้ารักสองเตะส่งที่การคนนักกันบังเสียจังอีรักสองให้นักมาดีกันเจ้าทันเบียกเขาอีรักสองให้นักมาดีกันตกเบียกเขาเจ้าทิ้งตัวนี้กันเจ้าทิ้งติกะบอยบ้ากันเตียนนู้นักมานี่นักกันโดดนักลักแต่ตัวรักสองจังเสโลบอยบ้ากันเตียนนู้จิตจุนไฮได้จันส่งอีรักสองกันส่วนนักนี่โดดนักที่อาซัมชินีนะโดดนักผู้เจริญสันเสียบุ้มบ้าเจ้าหนึ่งรามาบอยบ้าเทียนนักอาการเบียกชิงโคนักขาดิ้งจัดนักมานี่โทกันส่วนเบียกเขาประคัดอีเบียกนักดิ้งบอยบ้าโพตูดิ้งละเอาตูดิ้งกันชิมมีนาพาลเบียร์เดอันนี้รักส่งส่งนักมาจัดส่วนเขาเสียฮีรักสองให้พิทักษ์เอาเขาตูสีดันฮาโลฮีรักสองให้อุปถัมภ์สักนักเอาเจียมตูสีดันเขาท่าบอยบ้ากันเป็นเทียนนุ่งกันรวมตัวเมนูมีผู้อาการตัวมีสมัยเสด็จนักมาสุภาพนักดิ้งจากตัวสเขาเสียกันรักสองเสียเอาตูเบียร์เดนฮานุนนามกุฎากันเช่นจีสุมินลบนักเทกันจงบอยบ้ากันเป็นเทียน
ก
กันเทียนมีทางการไงชิงไงนั่นเกี่ยวแล้วนั่นจนแล้วนั่นเทเวนตั้มแล้วนั่นสักพินแล้วมาจุกเกษาตัวเราเป็นเพราะน้ำตั้งแต่เกิดก็บุญกันปีเดียวเห็นก็จะเกิดนะอาสาตัวไงตัวกันดีรักษาตะเกียบมีเชื้อส่วนนะกันแบบเด็กกูเสแล้วกันจานก็เป็นชาลายตู้เจอกุ้งมังละหอยสินินกรุ๊ปสองมันไงนะจานตาไปไล่มึงล้มจะเตะแบบมึงก็ส่งอะไรจะสเปเชียลจำนักกันในลังมังเขาดูด้านจานเที่ยวส่งละโอยพากันจำลังมังนี้นั่นทุกช่วงนักเวลคาหินาสุขจะตับปีกันอินเฮลนังมาจ้าพี่ชายขัดมันอดีเฮลมีจ้าจุนโอยพานังนี้นั่นที่เพียงไหนนั่นทุกช่วงนักเวลคาโอยพาตัวตัวฉันคนนะจุจ้าโจฮันชัวเลยดินาทีเดียจุนอาเลียมีอาเวลชงอาจุนตะชัวนักประคัดหูประคัดอาการเปียกแรงมังอดีอาเวลยามนั่นเลียมมีนาเวลชงจุนตะชัวนักประคัดหูประคัดตะชัวแรงมังไหนโมยปานโดดมีนานังมันโดตุนตาชงค้างและซุ่มตุนตาชงอาจุนนาดอกนักเล่นตะชัวนักดองโลปีกันหูจุจ้านังมาจ้านุ่นนักเชียงมีเล่นังมาจ้าโมยปาดีกงเยอะเตะสุนปานนักนักกันนักเปจุนนาสุขาดีหลักจานนักชวนนักเลยบอยพานาเวลจะสงสารอันจัวตุงเสนา
จุจ้าจุลิกายรามีเดียเตนิกันดกนักให้พี่ชกจูแล้วถ้าชั่วลองมาสิเราอินเนี่ยเป็นตักข้ากันจิตพี่เจียวอีกันชุกข้าเจียวกันหูนักนะอันไหนเจอินฮิกายชิลตูอันมูลงนี่จานสปีอันนู้นปีจังหาเป็นตุกินปีนู้นปีเลยจงอ่ะอันนู้นนักข้าพี่ทำรีโลส่วนอันเดียกนู้นนะโอยป้าอันนู้นสิแกงเราอันนู้นนักสุนัขสิฟ้านักนะครับนักเบียร์ที่ข้าพี่ทำล้อจำดักในนู้นนักเบโก้เกี่ยวกับกันจำนี้ตั้งโอยป้าจีสุขีนี่มันจะเราโบจะในทางกันจังกันเสียเดกำจานกำปีชนอะไรอาเจดังกำจานเจ้ากำบุญกัลโทมาก็จะทองทะเลกำมารุ่งกัลจังไรดูจานทองจะชิมตัวนี้ไอทีนี้ไบเบิลจะเทียมอะไรไรจูอะไรก็จะไม่น้องหันนี้ครับอันบนสับเตไรจูโคจนทองจะชิมตัวนี้อาจารย์ก็บนเตะทางเตะไรจังซาเตะลุงร้อนจะเตะแดงผสมมาให้จานชาสุงลอยกันจานฝากตัวกันเทียนมาซาบิกามินทั้งชาเสไบเบิลจากทีนี้กระเรียนสุดไล่มุนเฮียกระเรียนไล่โจฮันทองชาเดลทุมนักเรื่องนักให้รู้ทำเรื่องมังมีจุดที่จุนปฏิญาณนิวไลเฮียโดชิงชันจ้าอาฟปาไงชุนเตคาเป็ดจูจ้าอามาอาซุมมีปาวจูอันที่ไลเล่าซุงซาลนุนนักอันไงไลจูจ้ามาซุมมีปาวจูอันที่ไลเล่าซุงซาลนุนนักอันไงไลลูกค้าทองชาเดินนี้เรื่องนักให้คัดกระเปรีไลดูจานชิมมาเห็นเดวิดกับสุงานั่นคำตุคาอสวกจังคริบอยปาจูดูจานชิมมาเห็นนั่นคำตุบอยปาจูอสวกจังคริบอยปาจูอันดีลักษณะบอยปานิโตกันสวดพิเศษลงนักท่องเที่ยวกันจะจงจังกันเงินเชียนักทุกวันบังโลอยากตัวไม่น่าจะมากันเลยที่รักษาบริการในช่วงกันช่วงอยากเสียตัวจานจานะอดงหนักจานะเกี่ยมาจงทองชาชิมหนักจานชากำหูเวจ้าปะเทียนกระทังชาติจานะกะปีตัวเรียนจวนหอยจงจงลบหนักตั้มพีกันในที่ข้าลบหนักยาบันชิมมาสากบันดูปะเทียนอาชาตุกทิ้งฉันกำปะเทียนอาชาตุกทิ้งฉันตูตันคริสต์มาสที่นวมเตินจะลงเตินจานกันมังคงฮามโมที่อาหุปนิรัวเจียวมีอาศัยใจจากกันที่เสียจนรันกองเตอุมีกันสีรำตังะทัวสากันสีทูเดียร์มีกันสีติกะอตุบันตุกินฮีนาหินมันเดสักินปะเทียนกันทั้งชัดโคติไลที่ฮีกันรัวโคมีสถิมชิมเราสิมันสิโลปะเทียนอาชาตุกชิมชานีตุตันนะบวยปานี่กันเวนบวยปานี่กันปีสลบเตอินได้ละลมเตอินอดงซานเตียงบวยปากันทั้งชัดโคเอซุมปานากันเปียกโคเฮกันปะเทียนอาชัดตุกสาเสกันปะเทียนมินทั้งชาเขาเสตุตันนะคริสต์มาสกันตัวเปียกตูตัวนั้นให้เตะสุขาจงสงะลมหนักต่ำปีกันไหนที่ข้าลมหนักเบียบันชิมชีกับบันดุมีเสตัวจานลักสองทรงข้าวไล่จากขันตัวโคชิมชิมโคกับบันรวมไล่ท่านกลางเสียฟ้าประคับทองชาชิมอามินจะกระชิมไหลเรามินชิมจะบันทัดเราจะทองชาชิมมีเต้าไงอากาศโทงไง
ทองท้าชิมและอันบันชิมบีบักขันอันบันจุ่มเมปวดปิดอันบันจุ่มบักขันประคับปานี่เอากุดวันไกลละเสียตุตันจุนาทองท้าชิมาท้าตักท้าจางก็งาตุกตีอดีจุเสียปานี่จุใจดักท้าจางนั่งมีจุสีที่อันบันฮัลละอดกนักนาทีมิเตค่ะก็ท้าจางก็งาตุกตัวตันจงฮีอดกนักฮีท้าจางงาโดเองกันเลยจูจ่าจุดทำทกสิเราอดกนักกันก็ทกลายจุดบันชิมก็บันดูแล้วจะเป่าบิตากันชิมบันตุกินตัวตันน่าเห็นใจดักท้าจางน่าลักเวใจดักน่าท้าจางสีตัวตันคริสต์มาสเห็นอดกนักที่มีบิฟังจุมันได้บันลักเวฮะอาศิเราเล่เฮบันตุกินกันวานวมจุกจักกันให้ลามจุกจักมออาศิเราเล่อบูลาสากันว่าไอ้มีมออาใจบันตุกเตขิดาตูตันเห็นนางนี่ท่าจางน่าลักเวตูตันคริสต์มาสใจดาอินะกันพินปีตูตันคริสต์มาสนี่ใจดาโลกนักกันเปที่มีค่าปุ่มปักประคัดเจียวจงกันนุนนักเบียบันฮัลสิติค่ากับบันดูง่ายมีเสละตูตันกันนุนนักอีจินพิวซีตูตันคริสต์มาสกันนุนนักอีลักซีที่กระดูมิจูใจดังนักเอ็นยิสุคริข้าเสบอยปามินทันทากุเสยิสุคริฮีกันท่าจังเสยิสุคริฮีจินพิวซีที่ข้าตูตันกันคริสต์มาสเนี่ยเห็นเสที่ข้ากระดูง่ายมีเสคริสต์มาสกันตัวเล็งมังคริสต์มาสจูกันที่บรรทุกินกันบอยปาจิสุคริวลัยะอารัจานนิลจานข้าเสใจรวงอันดาปัทยันสีนักอันไหนก็มีปัทยันทิ้งสก็มีวันจุงสุมปานักเฮเลียนเงินนักเฮวันมีเรลจอกโลนี่อาเทียงเตียอันทั้งชัดสุมปานักอันเปิกซุงซัลก็มีใจรวงดาวลายให้นารัดวลายรัดติกซงอันในรถมันโลวลายนาวตาบิกเสียงประหังอินมันอาบสโลบอยอินมันอาสโลอาตุเลียงกันวันวัตุมีอเมริกันซงอาสโลนาวตาบิกโซควงซุงกันบอยปาจิสุคริอารัตมีฮีใจรวงดาสิฮาที่ฮีตัวจานนักกันเป็นเฟียงโมกันหาเฟียงโมใจรวงดาฟันสุนปานักเกิลเตกัลตาอินวลัยะอารักรับลูกกาทองท้าให้กว่าปะหาอัดซุนจิสุเนี่ยที่มีจูไกจูอัตลาวมีกอลออกเลยขับออกอักราอัตลาวมีกอลออกเลยขับออกอะฮีวลัยหินกระทิสีเตียอดีวลัยอารักระเดปาร์ตี้ตัวอารักราโลอินอมสุสวดีงารักราโลอัตลาวมีกอลออกอะขับออกอะกราเตียอดีจัวเจ้ามีจุดเตะอาหูดาสีจัวเจ้ามีจุดเตะอาหูดาสีที่มีคารุออกง่ายจัวเจ้ามีจัวอาหูดาสีฮะข้าตุสันจานาโดดบินหาวลัยจิสุคริอารัชันเฮตับพิอุมอปขัดนากาจุนักเจ้ามีโคโลกะขโมกะเตียอดีจัวเจ้ามีนาจัวอาหูดาสีปัจจัยนี้เห็นมินุงเฮกันเสียที่ก็อามามุยสำลัวเตนักกันเสียมีกันเสียอามาเฮซุงจัลเลงจีดิงนักกันเสียมีกันเสีย
ama he mun ka te ding na kan ser mi kan si ama he zungzal zungzal thang that dingin ti dingin ser mi minung kan si Adam la Evi arak sam hati a Eden duma achia Eden dum anum liu akan kachim lengmang Netam pizong ne ikan chim Adam la Evi Eden duma pathian ni achia liu na akan Eden dum an liu akan ane lom tuk ane nuam tuk zai ruanga na lo har na lo ngai chet na lo rian zong an tuan lo pathian ni achia piak chia min ha ai ok phun ting an ai pathian ne hoi kom na karak nei ha pathian ha na hoi kom tika chun ane nuam tuk ane lom tuk an jute chun Eden dum chunga khwa an sai lung lom te en thanuam te in an rak zong za Pathian ni arak tin mi chu menunga kan sarmi kha ama he zong zal ding bak en sarmi kan se asina in kan thei chia ban tu in Adam la Evi ni pathian nol pathian bia an rak ngai lo cha a an rak zul kho lo cha a ai ha u ti mi thing thei an rak ai ruang a Pathian athin ahongi ti lo dingin zungzal leng dingin arak sermi ha minung sikau na te in chu Eden dum chun adoi ha I chu ni thok chun zaida pathian ni chet asam na thi na chang har na chang pha na chang ngai chet na chang sual na apun pun chan chu thok chun volaya sual nak in akhat I chu thok chun pathian le menung khar ethen arak si chu te ka chu menung chu sual nak chunga an tika sual nak chunga an pial tika sual nak chunga an tlak tika chun pathian ei ethen an rak si chang pathian ti mi kha arak si khoti loi an rak ethen chu te chun ethen as Seman se lo pathian ni ama mui sam lo in ke ser mi minung kha ama he ethen thai di kha kan siam bak lo ama he chi chanding ama he thutir chi chanding ama he hoi kom chanding zung salin ama he len chi chanding kha boy pa ni akan du piak sa a boy pa ni chu arak itin than cha a chu program chu boy pa ni agai than cha a tu chun cha na ni nya volaya Jesu Christ arat na kha chu cha chen minung tampin ni hin na hin kan sual lo tia atimi jong kan me lai Samsung nga la pakhat rel na panga chun kanu pachungin misual kasi sual chia in shin kasi ya ati kanu pachungya na kapoya kan misual kasi sual chia in shin kasi kan sual han shim kan misual kan sina sual chia kan raksina chu atak tak ngai achun Adam la Evi ni pathian nol an rak bua ruang a pathian bia an rak ngai lo ruang a tong hau ai hau ti mi an rak ai ruang a khan chu te chim pha pa ri arak chuak mi minung vial te kha mi sual kan rak sini na khas tu chun cha da hen na tu aruang a mi sual na selo
kan tua ruanga kan chim ruanga kin miswal kan sisilo in kan miswal kan raksi ruang tu akan kan tu kar miswal kan raksi cha tu akan sual na kan tua tu kar ta chun na ka chom pai khi kan zaw sia chun chom pai cha tia alio mi se tia mi se ti alio ruang ama chom pai asi si lo le chom pai asi cha da tia alio ton chom pai asi ruang akan tia alio ton kha toy na pen hai chit ko du mi chu minung hi miswal bakan si swal na chunga a chi mi kan si cha a azai ti lam in pathian long kan tong kho lo pathian mit hai kan kol kho ti lo pathian kan fu kho ti lo pathian kan pan kho ti lo pathian ni hin ama heleng ti khan kan du zunga ma he zungzal nun ti ding kha kan du Moses sinzong nolbi arak pekha nolbi apasha arak pekha nolbi nan tu ko achon zungzal nan nunglai ti bakse nolbi atu khomi bak chu zungzal nun bakha sibe tak tak sina he nolbi a hau mat azul khomi pathian ni asar mi menung a hu mat kha arak silo chu cha chun khata khan nolbi pek zong khan kan nung kholo kan tu kholo cha a nehnya kama haumi kana haumi chu nang ma la kai ma kha kan raksi tia ata chang mi pa khi alengin tilio vachon piak usi lo kha na kut kha chu ten tua na ke chu chun tua tia alengin he chetia awin tilio chon piak usi lo ti chungi atla chang mi pa chu a chol deuh a atla deuh a zoom deuh i atla deuh chu ban tok chu ase ti chungi atla chang mi pa chu a chunga valu bak i vachan chu a chu lawa chu a leng in chon piak a nga sim lo piak deuh chan tla deuh chu cha chun chu ve ban to gen hin ya swal nak chu ya ta chang mi nang ma la kai ma kha azai ti lam hanin nol bia pek zongin kan ding khau ti lo kan nung khau ti lo kan chon piak khau ti lo kan ding khau ti kan fel khau ti lo kan cha khau ti lo kan zoom khau ti lo kan zoom deu kan tha deu chu ban tok diang han chu kan si cha a ne hin ya fa pa Jesu Christ van sumpa nak viang tekal tak in nenya minunga nang mabantuk kay mabantuk ka minunga apa ni changi volaya anrakan ko nak kasi tikha banchim ko bandu ni kes chua kan kol nak chu ni hinya hin Christmas kan tu peng ni hinya nanun na ka Christmas ni hok na kan pe mo Volayarak ra, chu volayarak radlong sim lo nihin niyahin. Volayarak chu along karak sim lo, chu along siselo. Nihin niyahan santay lo simin ha. Volayara, arat long silaw in. Chu kan suaruang pia, nang malakay maasual ruang ha. Kan sualbial te kha ama ni chun ai lak di vai lam chunga alu alau i atisen atlet i chuti chun kham na kha pathian ni akan tu piak mi kha uzan chanan atham ten van chim than kha ka van du ni kha se chu cha sin kan thilung bung in ka ong in Jesu Christ ka mun ma pe usi kan ti mi chu ni hin ni ha Jesu Christ chua vai lam chua nang malakay ma cha anun na ka pe nang malakay ma aya anun na ka pe ati sena kheti
คำนักอากันตัวเปียกอีจูคำนักอากันตัวเปียกมีอากันกันนักกันอายาที่นักค่ะนี่เห็นเนี่ยนางมาละไกมานี่กันให้เจ้าข้านี่กันให้ซุ่มค่ะหุ่นหาแปะนาทีลุงอินหุ่นหาแปะที่มีจุดเวลาอาจิสุครีอัชวาตีหลงค่ะนาจินปีนานุนปีอาสนาซาโลจิสุครีโจก็คำตุลก็บอยปาสีตีค่ะกันซุบบักอีกันเจ้าทานบักค่ะกันทีลุงกินกากันปนีมันพากันแปะสุดสิจุดที่จุนประเทศนี้วลัยฮีอาโดชิงชันจ้าอาฟปาเมชุนเตค่ะแปะอามาซุมมีเป้าชุอันที่ไรโลซุงซัลนุนนักอันไงล่ะยารมปฐุมเฮรุกะอากันชิมมีคาสิตุจานจานาเตกันนี่ขวลรำนางหักจะมีกระดูกปีกันดีลักนี่จูนุนนักสุกันในตักโมที่เฮียไปปีง่ายคริสต์มาสเจอกันมากุมสักอินกันหังเจียวอีกันหังเจียวนาอินจูยิสุครินี่อากันเปียกมีนุนนักตักค่ะตุจานจานากันในตักโมอาคำนักให้กันเจ้าตักโมที่เฮียดิพีง่ายมิเสขับอีเทียนที่มีหาเฮอันนี้ปีง่ายเดียก็รวมมิเสขับเฟียนกันที่มีท่านต่างอันนี้เป็นชิมจุดท้ายแล้วก็นูประคัดกะฮัลเลยก็นูขับนายเฟียงโมอตุเฮทีโลวันรำนักายงามโมเตียกะฮัลอากาเลมีจูกันตารจังเลตารกันสิจังเออาปุ่มจงให้กันปุ่มเข้าตุกที่เราท่าจงให้กันจำเข้าตุกที่เราจูจ่าจุนวันรำจูก็ใกล้หามใกล้ก็ใกล้หามใกล้เราก็เทบักเราเวกายจงก็ใกล้เมนไหลเราเวเตียทีจูบันตุกจูกันสเปซวงหามติฮีไกจูกทิมพังง่ายหากจะบิกรูปบิกันดีใบบอลจงอาคำไอเฟียงบักมีเห็นตั้มปีเดวิดเตนักใช้ตุกันดานเฟียนอาฟปาที่อาคโนคำไอเฟียนตุกนักจูใจจะสิทธิเสียอาฟปาที่อาคันไกจูกาฟปาสินะกัลเตล่ากาฟปาตุเกมาสินะอาราทันเดงโซเกมาตุสินะกัลเตเดงก็สิตินทาซามอาลาบาสจะจบคำไอเฟียนนักเซโปรตีนักกันเราเสียจุนไกจูจีสุครีฮบายละมาเข็นชิก็เสจังก็ที่จังอาสนะเต้นก็นุ่งรีสุก็นุ่งมีจุดเด็ดสิจีสุครีสิเดียดโปรตีนหาสมให้อันดักเสียทิลปัญหาการละกายไก่เต้นจุดที่นักเล่นนุ่นนักที่มันก็ไก่ทิมเด็กไงใจจ้าที่อาจจะที่ยิสุคริสต์นี่ว่าค่ะก็ดูเดียวเดียดีจู่ๆครับอาบัติเฟียนตุกนักค่ะอาศัยค่ะตัวจานจะชิมก็ดูมิจูโดดมินหาตัวจานจะนักครีเนี่ยกันโดดนักฮีเฟียงบักสิอาการคำนักฮีซุ่มบักสิอาการกันนักฮีซุ่มบักสิที่ข้าชิมก็ดูจูคำนักจูยิสุคริสต์ทองอินเกจูวันรำมากกายคำก็สิจังที่นายเฟียนโคเรานายเฟียนเราเสียจนยิสุคริสต์ไปลำจงอาการจันนักอาการคำนักกันใส่เชียเราเบียสนั่นซุ่มถูเราเบียสิจูจ้าจุนกันปะเทียนเนี่ยอาการคำนักฮี
betak ase akan henglo akan kham na khi betak asi amhan mi zong asi chu Jisu Christ ni hinna volaya arat sanak chu atlaw mi nang ma la kai ma kol ok le khap ok a hin hi volaya hin arat kha asi ni hinnia nang ma la kai ma kanelom na nehenia pathian kan thang that ko mi zong kha atak tak angai ngai kan ti sia chun khi ni akan do la kha si ti kha chim ko ban du mi te se chu cha chun to zan cha na kan di lak tu tan Christmas ha kan tha zang kan tin pi ding mi kan loi pi ding mi kan nun na ka zung zal se ti ka du mi chu Jisu Christ kha se kan tha zang kha Jisu Christ se ti te kha zan chana pathian bia chan toi te kan ru a kho mi se lo kan di laksa bu pani tho kan so ya to se alo lunglom na tam pi kan nei chim thu ngai tu kan di laksa pathian ni se cho na kan pek piak ko se sile tu zan pathian kan thang na se bia se kan lai kan za tin kan di lai Haleluya korot kan salah ye juga sakot dan tuluzan kau kecim tu sesuatu yang nak kencan kendong kau hari kazati kan galai Papa Jisu Christ vel khat nak thiang thara umti lam khoi nak sacho vial e chu utana Christmas akan don piak tu dol hai te chung khar andi lap tu asise utana hi Christmas ta arak atel be mi hak sebikin upadik kan ni vial te kan di lap tu asise Sozan himan det sunga boy pa thang thati thong tha arak ko le mi thiam phanu fa pa kan ni vial te kan di lak chung ro ma se atuin zungzal tiang dong lo in hun sam chin ko se amen Oh, semua. Jadi lagu itu cuma dari itu mah. Easy.
cái bảng thành á ăn đất khề kha quang ăn chia video dạy nào dạy đâu kha quang ăn chia mà cái hà lâu mi ăn cái sậy hà ra cái bảo bên cục bên nông khanh là sậy kan dot mi ka pa ni akan lem tak tika kan le ngai chia ngai kan dok le atu song pe ni song pe na pe ni kum akan lem tak nak kum khat aban tin nak kha se la kan ngai chia ngai chiao sa han se lo kan mi se ngai chia pang tin kan sala ti kha sup nak kha min kan kalpi mi kha se le kian azau mi sup nak kan kar athang mi ruat chan dak kan mi kan se ha cha khan
มีสองอันนี้ที่กำหนดตกมีกำปาจูอโดบีถูกเขียนสินะอาดินจังที่มีพระกันสุขจากขั้นกันเงยจับหนักสองข้าสู่สุขหนักเราทำหนักเป็นจนอาการเป็นดังแล้วดูไอ้จับหนักสงสัยอินตัวราคาคำเบียกมีข้อสะท้อนตักนาทีเฮติเตกันตักตัวมีสองเพลงกำปาค่ะกันง่ายเปียกลาตีหนักจากตัวขั้นซีเราเป็นโมมากาทานที่เห็นนี่ตอกคนชนกันเงยเฉียดหนักที่เขาหิมคนตัวให้กันกระดักอะไรแล้วหิมคนเตะเฮกันเงยเฉียดหนักใครกางคนเตะเห็นเฉียดโคตูเขาก็จะสวมอะไรแล้วกันมาตุค้ากันโดบิตุกันปาสินะกันผักโคเปนักขาดึงจากขั้นกันหนุนติดตัวหนักแล้วกันหนุนอินประเทียนใดการกันทันหนักดึงประเทียนรางสงะกันจะตนโคหนักดึงตุขานุ่งมีทานิท่านตักอุศรเกี่ยวกับเฮาที่นอกอิสราเอลมีทานิฮิตสิปะคัดขัดอันตัวอีประเทียนนี้เพราะว่าหากตัวคนรักอุ้มที่ทาติการเป็นลุงขึ้นที่มีอันไงต้นจูลุงอันคุณมีจูเฮลสุดหนักปะคัดขัดจ่าขัดเสียและจูอันเฮลสุดหนักเสียดาสิประเทียนนี้เอาอุ้มปีหนักทางขัดจานจินหนักดึงจ่าขัดอันตักคุณต้นมีขัดเสียและกันนี่ที่ฮีจะตักษากันนี่เชื่อหนักเฮลสุดหนักเสียเลยทีมหัวหน้ากันคราวเรากันตักษาลองที่กันเฮลสุดหนักเสียเดกันนี่เห็นเนี่ยเห็นกันโดบิดมีอากันโดตุกมีกันปาสองนี่เห็นอัคราวมีเป็นอากันผูกเบก็ลาที่สุดหนักกระรวดสันหนักกันให้เขาโกลนี่ขึ้นจนอันไทยที่มีสุโกลนี่ขึ้นอันสุดหนักป่าจนกันนี่จะไม่ที่เห็นกันมั่งเตะถามผู้คนมาจูโกลเชี่ยวกับที่จูอันมั่งยันดอกแล้วหัวหน้าขึ้นเสียหายไงแล้วอันคราวที่เอาหนักดึงคนนี้เอาเล่าจ่าขึ้นสลายแล้วก็อันไหวพอดีสิที่ขึ้นอันหลวงแล้วที่อันหลงชาเราจูอันจ่าตัวมีประคัดฉับเบ้ามีอุ้มเกาลาที่ขึ้นอันรวดจูแล้วกันนี่จูเสบีเรากำมังไอ้กำพุงท่าขึ้นสุดกันนวมทุกสองพุงเท้าที่กันดูจมูกแล้วกันนี่จูคราวค่ะอะไรล่ะคะอะไรบวนที่กันซุบมีเสแล้วอาซุบบูเทียนอาทิมีหาจุกันคราวข้าปลารางจงมาอาดินที่บักกันซุบมีเสแล้วจูจ่าจูนกันที่สองตักษาจะดีดินสกันคราวจูประเทศนี้อโดดตุกมีประเทศนี้ทิ้งเปียกมีหัวหน้าเอาที่กันซุบจ่าขันกันที่สองเห็นถ้าพวกตัวนี้จ่าบุญกันลมอดีมีแค่เสกันจ่าสองกันลมโคหนักจูกันคราวเอาหนักดินหัวหน้าที่กันซุบหนักดินขณะกันลมตะโคหนักกันเสแล้วตัวชุนนี้สองให้มันตกเป็นกันหัวเลยว่ากับป้านี่คริสต์มาสนี่บักรักกันเลี้ยมตักไปกับขันกันใหญ่จะเชียร์ถึงขันนิสานทองคริสต์มาสกำพันสงฆ์ขันเอาเป่ากันเสียวเขากันถิ่นลงมีธรรมะช่วงกับป้านหากเขาจูสาวเดี๋ยวให้ชิมะจนโหยเฮห้องอดุตะตักมีเสียมีจะเป่าเสียไปกันให้จะเป่าเดี๋ยวเป่าทรงละอารมณ์มีแค่เสียและนิสานทางเขาจูกันถิ่นลงมีธรรมะช่วงเจียวให้เบสแซ่ดินเดียวอ่ะกันไปแซ่อะไรจุดนั้นน้องหาพี่ค่ะกันถิ่นลงมันเท่าเป่ากันรวดแต่กันทำเสียวสมันเสียโลกันมีจะรวดชนะกันอนุมีกันศีรษะขันอนุมีทานี้กันป่าสินกันผักโขหนักดึงขันหินหูปินไรอาหินกันป่าเป็นตกกันไปเทียนอโดตูกันสีโขหนักขาดึงจ้าไปเทียนอาเบาชันเข้ามีกันสีโขหนักจ้าอนุมีนุ้ยกันหนุนหนักตูกับไปเทียนไรกันแหนหนักดึงจ้าตัวขันสเกาเสตีเตใครชิมก็ดีกันพิลนาลาตีให้จะสบักแล้วกันพิลบักนาลาเราพิลพุ่งสองอันสละพิลโคสองอันสะพนแล้วใจที่จานแบบกันหนุนชุ่มเผาให้จูใจลูกซุปหนักทองกันสเกาที่อารวบมีมันนี่ไม่ที่หิบพิลที่ให้จูเอาเขาแล้วกันพิลของทาราแล้วอาสมันเสียล้ออันมาตูขพิลเรากันไงเฉียดหนักตูขจูจอร์ตัดเลยจุนตั้งไงหนักตูขจูอีพิลจะเสียหาวบักมีแค่เสียแล้วจูจ่าจนหินหุ่นเตหินกันไงเฉียดหนักที่กันเฉียดตาดินฮาลาเล่หินหุ่นเตหินกันไงเฉียดหนักควรดูเตขกันของฮาลาเล่หินปินไล่จนลงล้มถนนหัวอินที่จานทันโคตูค้ากันในส่วนฮาลาในจ่าปินจนกันนี้จะคิดถึงจะเป็นชาวนี้กันสิประเทศนี้กันทราวจูอาทิตย์เปียกมีผู้น่าดึงจะเป็นอาทิตย์มีสติรู้ชนักเด็กคนข้าสังลาเที่ยวของเราสิแล้วที่การผู้น่าปนุผู้สองให้ประเทศนี้ดำหนักไปเสียตัวเป็นซิมก็บรรทุกแล้วปีเดินข้าสำนักกันไงก็ทาลายเหตุกันเสียนเราทุกบุญกันแทนมีนี่เห็นกันหนุนนักเบียตูชิมเสโลอันนงมีหานี่สามจะเรียลตัวนี้ที่มีตัวกันหนุนนักให้ใจตัวคนด่าตัวที่กันขัดตั้งแล้วกันชิมเดี๋ยวหาที่เห็นตัวเกิดที่พุ่มชนักกันตนนักนี่เห็นกันหนุนนักกันเสียกันเทียมนักมันซาตัวส
sitar kha boi pa song ne akan du mi kha se kan na siang lau tuk buin kan na than mi hi kan nun he kan ma ta sala ki kan hal nak din cha song ke se be chuที่จู้เรากันที่มีสองให้กันหนุนให้กันมากุตาหลับที่ขบวยปานิขันสระกันดูนักซาสงะกันอะไรที่จูสาจึงกันซาพิเตนท่ากันจำกองทาไลที่หุ่นกันไงเฉียดนักปวนดูปวยเป็นเตนห้องเขาสู่กันสิโคตรขาดิ้งซาสงท่ากันจำลายเลยบีเตนให้กาหุ่นกันนูสองเอบันตกกันไงเฉียดนักว่างะตักสาที่ยังเงินอัตวรมีสินักอาแล้วกันนูสองบวยปานิดำนักนุนสานักจะช่วยแปลกมีสิโคตรขาดิ้งซากันท่าเตะกันจำจากกองทาลาและถ้าจำดีเตตุกันกันวันโดยเตท่าละกันซาพิเตนท่ากันจำกลาดอกหนักบิตุข้าไก่มากันอานีกันมันชมเตกองทาลากันไงเฉียดนักเบียร์เตะกับบ้านน้องบ้านกับบ้านอารุณกับบ้านกับเชียงกับบ้านไงเฉียดแล้วมีเสียดายสารกันรักทั้งนี้ไอ้กับบ้านกับเชียงสารมีกันสละกับบ้านกับเชียงนุ่งรถสันนักรำชวนินกับบ้านการทำลิงาดารักันสารมีฟิล์มเสียงนักจะชวนทีมนักจะชวนนุ่นสาวนักจะชวนกันเบียร์รำกันโซเห็นนี่จ้าหน้าที่ก้าวคนนี้กันตัวมีทิลเดียลที่ส่งให้นาดูเล่าหนึ่งอาศิสวละจนนังมานี่กันง่ายเทียมโลฮีกันตัวมีทิลนี่กันง่ายเฉียดนักวนลูตูให้กันห้องเสโลก็ป้ากับเทียนนงกันมีเทงไงนักมีที่ตูเห็นกันโหเบียร์รำกันเสฮีทิลกันตัวมีเบียลที่หาส่งให้บ่อยป้ากันเทียนโนกันนุ่นนักจานเรลเสียกันเทียมนักดิ่งอะไรนังมาได้ปุ๊บเสียกันเทียมนักดิ่งจ่าตัวจังกันเสใจส่งเบียลที่ลำนักกันช่วยนักกันปีนักกันสร้างพระมีรวงานสินะลบนักเบียกันชิมต่างริมีจานเบียลที่นกตะกันชัดจีสุเมนลบนักให้ท่ากันจำบ่อยป้ากันเทียนอาเมนมาเอาไปดีก็ละเจ้าที่มันหลักทันนะกระดำดาวละมาเทียนกระพาลันคริสต์มาสเตอันตัวที่สงะอันอินสงกระพาเขาเรามาเทียนก็ต้องมันอันก็ต้องบุญละเขาเว้ยไอ้กระดำเราหนักจะชิมออกเราจอกเราคิดสิละอีแต่ละชุดแต่ละมีทองรุ่งโรจน์อีนักเพียงมีนี่อันก็ฝอยอันก็อีแต่อันก็ชุดได้มาจะก็สึกเอาไว้ก็พอแล้วหาขามันนั่นนั่นมาจูรำบักไอ้พายโคลิงก็ชิมรำบักมีนี่อันให้ก็ผิดแล้วแหละลักษณะว่ามันก็ชัวร์ละกาลุนตุกเว้คริสต์มาสจานของนี่กับพานเขาละละก็ที่นั้นมีขจำเปียกรักทองกับพานเก้ากุมไว้ตรงกับพานท่านเด็กเขาเลยมาจานผักตรงนี้อาฝอยเลยกับพาโลกันทองแล้วกันปังชัดเล่านี่สิกันอีเสริมเราแล้วกันชุดเสริมเรานี่สิลุงรอกแล้วได้เห็นกันเขาเส้นเสลาบอยปานี่akan ken kau san song akan iti kau chun song akan chut pi kau la boy pa na akan ken kau la ye ram dang mi song nan re thai thau nan khro hang thau boy pa ne nan kin kal na ke pa ken kau na an sang pa kau na ye kai ma no non ha chu lak song lak ka kin an chala ka lom tu kau e 나는 너무 정말 파파라 왜 나는 하나 그러나 파파구나 다시 잘하라 다시 찾아오는 건 찾아오다가 가는 벽구나 너가 없어 파파 찾아오는 왜 저기 cả là ba học tê sao cái này đó sao bị ba tê mà anh cần lái
tu in kan batin na la ma khan ja ni thobe chang lai an tlung di chang lai arak tlung mi pau kha jong thia lai jong ha khalai jong khai khalai jong kha an tlung di chang lai Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ